여러분 만나서 반갑습니다. ครับยินดีที่ได้พบกับทุกท่านนะครับ 저는 아르헨티나에서 사역하고 있는 김도현 목사입니다. ครับผมชื่อคิมโดยอนนะครับก็รับใช้พระเจ้าอยู่ที่อาร์เจนตินาครับ 사실 태국은 처음이고요. ก็มาประเทศไทยเป็นครั้งแรกเลยนะครับ 그리고 아시아 나라는 이렇게 중국을 아주 오래전에 한번 다녀온 이후에 두 번째로 방문하는 나라가 되겠습니다. ก็เป็นประเทศที่สองในเอเชียนะครับก็เคยไปประเทศจีนเมื่อนานมากแล้วครับ 이번에 월드 캠프에 참석했다가 우리 태국의 김학철 목사님 초대로 어제 태국이 방콕에 도착했습니다. ก็ได้เจอกับอาจารย์คิมครับที่ World Camp ครับแล้วก็ได้รับการเชิญแล้วก็เลยได้มาที่ประเทศไทยเมื่อคืนนี้ครับ 태국은 이렇게 우리 선교의 소식을 통해서 많이 듣고 알고 있었지만 อย่างประเทศไทยก็ได้ยินข่าวโดยผ่านทางมิชชั่นเราเนี่ยมาค่อนข้างเยอะและค่อนข้างรู้จักโดยผ่านทางข่าว 또 여러분들이 이렇게 또 반갑게 이렇게 맞아주셔서 너무 감사드리고요. แต่ได้เห็นทุกท่านที่ได้ต้อนรับอย่างยินดีก็รู้สึกขอบคุณมากเลยครับ 특히 이렇게 이 예배당에 도착하자마자 그 과일 중에 제일 맛있는 과일 있죠. 그 두리안이라는 과일 냄새가 저를 굉장히 환영을 해주는 것 같습니다. โดยเฉพาะพอมาถึงที่นี่เนี่ยพอเข้าไปเนี่ยพอเข้ามาที่นี่กลิ่นครับกลิ่นทุเรียนครับก็ได้มาต้อนรับผมก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ 저만 느끼는 건지 모르겠지만 온 천지가 두리안 냄새 같아요. ไม่รู้ผมรู้สึกคนเดียวหรือเปล่านะครับรู้สึกไปทุกที่ก็มีแต่กลิ่นทุเรียนนะครับ 저도 두리안 굉장히 좋아하는데 ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินทุเรียนครับ 상당히 기대가 됩니다. 언제 나올지. ก็รู้สึกมีความหวังและรอคอยมันมากว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับ 말로만 듣던 지옥의 향기, 천국의 맛을 한번 이번 기회에 보게 될 것 같습니다. รู้สึกว่าครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่จะได้ลองลิ้มรสนะครับรสแห่งสวรรค์และกลิ่นของนรกนะครับ 며칠 동안 여러분들과 함께 하나님 말씀을 나눌 수 있어서 주님 앞에 감사드립니다. ก็รู้สึกขอบคุณกับพระองค์มากครับที่สามารถแบ่งปันพระคำกับทุกท่านได้เป็นเวลาหลายวันนะครับ 오늘 아침에는 창세기 27장 5절부터 5절부터 17절에 있는 말씀까지 보겠습니다. 17절 말씀까지 보겠습니다. ครับวันนี้จะดูในพระคำปฐมกาลบทที่ 19절까지 27นะครับตั้งแต่ข้อที่5ถึงข้อที่19นะครับในปฐมกาลบทที่27ตั้งแต่ข้อที่5ถึงข้อที่19นะครับเมื่ออิสากพูดกับเอซาวบุตรชายนั้นนางเรเบคาแอบฟังอยู่เมื่อเอซาวออกไปท้องทุ่งเพื่อหาเนื้อมาเรเบคาจึงพูดกับยาโคบบุตรของนางว่าแม่ได้ยินพ่อของเจ้าพูดกับเอซาวพี่ชายของเจ้าว่าจงนำเนื้อมาให้พ่อและจัดอาหารอร่อยให้พ่อกินและเราจะอวยพรเจ้าต่อพระพักพระเจ้าก่อนพ่อตายเพราะฉะนั้นลูกเอ๋ยจงฟังคำของแม่ตามที่แม่สั่งเจ้าไปที่ฝูงแพะแกะนำลูกแพะดีๆ2 ตัวมาให้แม่จะเอามันปรุงอาหารอร่อยให้พ่อเจ้าอย่างที่ท่านชอบและเจ้าจะต้องนำไปให้พ่อเจ้ารับประทานเพื่อว่าท่านจะอวยพรเจ้าก่อนท่านสิ้นชีวิตยาโคบพูดกับเรเบคามารดาของตนว่าดูเถิดเอซาวพี่ของฉันเป็นคนมีขนดกและฉันเป็นคนเกลี้ยงเกล่าพ่อของฉันคงจะคำตัวฉันและเห็นว่าฉันหลอกลวงท่านแล้วนำการสาปแช่งมาเหนือฉันเองหาใช่นำพรมาไม่มารดาพูดกับเขาว่าลูกเอ๋ยขอให้การสาปแช่งของเจ้าตกอยู่กับแม่เถิดเชื่อฟังคำของแม่เท่านั้นไปเอาลูกแพะมาให้แม่เถิดเขาจึงไปจับเอามาให้มารดาของเขาได้จัดอาหารอร่อยอย่างที่พ่อของเขาชอบนั้นแล้วเรเบคานำเสื้ออย่างดีที่สุดของเอซาวบุตรชายของคนโตของนางซึ่งอยู่กับนางในเรือนมาสวมให้ยาโคบบุตรคนเล็กของนางเอาหนังแพะหุ้มมือและคอที่เกลี้ยงเกลาของเขาแล้วนางก็มอบอาหารอร่อยและขนมปังซึ่งนางจัดทำนั้นให้ยาโคบบุตรชายของนางถือไปเขาจึงเข้าไปหาบิดาและพูดว่าพ่อครับและท่านว่าพ่ออยู่นี่ลูกเอ๋ยเจ้าคือใคร
ยาโคบตอบบิดาของตนว่าลูกเป็นเอซาวบุตรหัวปีของพ่อลูกทำตามที่พ่อสั่งลูกแล้วเชิญลุกขึ้นนั่งรับประทานเนื้อที่ลูกหามาเถอะเพื่อพ่อจะได้อวยพรแก่ลูก 저는 아르헨티나에서 지금 한 16년째 이렇게 선교를 하고 있습니다. ผมได้รับใช้พระเจ้าอยู่ที่ประเทศอาร์เจนตินามาเป็นตอนนี้ก็16 ปีแล้วครับ 제가 여기서 보니까 아르헨티나는 스페니쉬를 쓰고 있는데요. อาร์เจนตินาครับจะใช้ภาษาสเปนครับ 이 라틴어라는 그 단어 중에 라틴어 중에 하나입니다. ก็เป็นภาษาลาตินที่หนึ่งครับ 뭐 영어, 이탈리아, 프랑스어, 포르투게스 뭐 이런 그런 말 중에 이제 스페니쉬가 있는데요. ก็ไม่ว่าจะมีภาษาอังกฤษภาษาโปรตุเกสก็จะมีหลายภาษาในนั้นก็จะมีภาษาสเปน 다 알파벳을 쓰고 있습니다. ทุกที่ก็จะใช้อัลฟาเบตครับก็คือภาษาอังกฤษ 그래서 어느 정도 이렇게 단어를 보면 이해가 되는데 คือถ้าดูคำแล้วมันจะพอเข้าใจนิดหนึ่งครับ 이 태국에 오니까 글씨가 다 그림으로 되어져 있더라고요. แต่พอมาที่ประเทศไทยตัวหนังสือมันเป็นรูปภาพเลยครับ 야, 이렇게 어려운 이 말을 쓰고 이게 참 쉽지 않을 건데 การที่จะใช้ภาษาแบบนี้คงจะไม่ง่ายเลย 무조건 저는 여러분들 이렇게 태국어를 하시는 분들 존경합니다. ผมก็เลยรู้สึกนับถือทุกท่านที่ใช้ภาษาไทยมากเลยครับ 그리고 이 외국인이 와서 이 태국어를 배워서 이 말을 한다는 건 정말 어려운 일 같은데 แล้วรู้สึกว่าการที่คนต่างชาติมาเรียนภาษาไทยและพูดภาษาไทยเป็นสิ่งที่ยากมาก 또 하나님께서 이곳에 이렇게 종을 보내시고 แต่พระเจ้าก็จะส่งผู้รับใช้มาที่นี่ 정말 이렇게 불교가 많은 이런 나라에 또 이런 복음을 듣고 구원을 받은 많은 성도들을 주신 하나님께 감사를 드리고 และขอบคุณกับพระเจ้าที่พระเจ้าได้ให้สมาชิกให้มีคนที่ได้การชำระบาปเกิดขึ้นในประเทศที่เป็นศาสนาพุทธด้วยครับ 여러 성경 세미나에서 이렇게 말씀을 전해봤지만 ผมเคยได้ไปสอนพระคำหลายที่หลายงานอบรม 그 중에 제일 평균 연령이 낮은 곳이 여기 태국 교회 같습니다. และรู้สึกว่าคือโดยเฉลี่ยอายุโดยเฉลี่ยที่ต่ำที่สุดที่ผมเคยไปคือที่นี่ที่ประเทศไทยครับ 여기 어린 학생들 많이 앉아 있는 걸 보니까 너무 좋습니다. ได้เห็นนักเรียนที่ยังเด็กนั่งอยู่กันเยอะก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกดูดีมากเลยครับ 저도 16살 때 이 복음을 듣고 구원을 받았고 처음 우리 선교회를 만났습니다. ผมเองก็ได้รับการชำระบาปตอนอายุ16และได้เจอกับมิชชั่นเป็นครั้งแรกตอนนั้นครับ 고등학교 1학년 때 구원을 받았죠. คือผมได้รับการชำระบาปตอนผมอยู่ม .4 ครับ 그리고 교회 안에서 이 청소년 시기를 보내고 그리고, 예. แล้วก็ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นในคริสตจักรครับ 그리고 청년 시절을 보내고 แล้วใช้ชีวิตในวัยที่ยังไม่แต่งงานก็เป็นหนุ่มสาว 예, 그리고 이 교회 안에서 결혼을 해서 이제 장년 시절을 또 보내고 แล้วแต่งงานในโบสถ์แล้วใช้ชีวิตเป็นคู่ที่แต่งงานในคริสตจักรด้วย 이제 그리고 이제 성교학교에 가서 훈련을 받고 전도사가 되고 목사가 되고 지금 선교사가 되어서 아르헨티나에서 복음을 전하고 있습니다. และหลังจากนั้นค่อยเข้าไปในโรงเรียนมิชลีแล้วได้กลายเป็นผู้เผยแพร่และได้กลายเป็นอาจารย์ แล้วก็ได้ไปถูกส่งไปที่ต่างประเทศเป็นมิชลีแล้วกำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ครับ 저도 교회 안에서 41년이라는 세월을 보냈습니다. ผมได้ใช้ชีวิตใช้เวลาในมิชชั่นเรามาเป็นเวลา41 ปีครับ 여러분 이렇게 지금 어린 학생들이 많이 앉아 있는데 อย่างณตอนนี้ก็มีนักเรียนที่ยังเด็กนั่งอยู่กันเยอะ 우리 학생들이 10년 후에 어떻게 되어 있을 건지 20년 후에 어떻게 되어 있을 건지 여러분들 아마 잘 상상을 못 하실 겁니다. อีก10 ปีข้างหน้าหรือ20 ปีข้างหน้าทุกท่านจะเป็นยังไงทุกท่านอาจจะจินตนาการตัวเองไม่ได้เลยครับ 저도 처음 구원을 받고 교회를 만났을 때 내 10년 후의 모습이 어떨지 20년 후, 30년 후, 40년 후가 어떨지 전혀 상상을 하지 못했습니다. อย่างผมเองก็เหมือนกันครับตอนที่ผมเข้ามาในมิชชั่นเมื่อ10 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง20 ปี30 ปี40 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงจินตนาการไม่ได้เลยครับ 그때 저는 여러분들처럼 이렇게 하고 싶은 것도 많고 아주 꿈이 많은 그런 그냥 어린 학생 중에 하나였습니다.
ณตอนนั้นผมเองก็เหมือนกับทุกท่านครับมีสิ่งที่อยากจะทำเยอะแยะมากมาย และมีความฝันเยอะแยะมากมายครับ 그런데 어느 날 이렇게 학교에서 복음을 듣고 구원을 받았습니다. แต่วันหนึ่งได้ฟังข่าวประเสริฐครับแล้วก็ได้รับการชำระบาปในโรงเรียน 교회에서 복음을 들은 게 아니라 학교에서 복음을 들었어요. ไม่ได้ฟังข่าวประเสริฐในโบสถ์นะครับแต่ว่าได้ฟังข่าวประเสริฐในโรงเรียนและได้รับการชำระบาปครับ 어두운 학교 기숙사에서 어떤 구원받은 한 학생을 통해서 제가 이 복음을 듣고 이 죄사함을 알게 됐습니다. คือจะมีหอพักที่โรงเรียนครับโดยผ่านทางนักเรียนคนหนึ่งที่ได้รับการชำระบาปครับแล้วก็ได้ยินข่าวประเสริฐและได้รับการชำระบาปครับ 그때는 야 내가 죄가 없구나 예수님 죄를 다 사했기 때문에 죄가 없구나 그런 단순한 사실을 하나 안 것뿐이었습니다. ตอนนั้นแค่ได้รู้แค่อย่างเดียวครับอ๋อฉันไม่มีความบาปแล้วพระเยซูได้เอาความบาปไปแล้วได้รู้ความจริงนี้เท่านั้นครับ 그 복음 하나 받아들인 것이 내 인생을 이렇게 통째로 바꾸고 변화시킬 줄은 몰랐습니다. แต่ที่ได้รับข่าวประเสริฐนี้เข้ามาผมไม่เคยนึกเลยครับว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมทั้งหมดแบบนี้ครับ 정말 이 복음 안에는 하나님의 놀라운 능력이 들어있는데 ในข่าวประเสริฐจะมีฤทธิ์อำนาจที่อัศจรรย์ของพระเจ้าอยู่ในนี้ครับ 저는 그 능력이 어떤 것인지를 몰랐습니다. แต่ผมไม่รู้ว่าฤทธิ์อำนาจนี้คืออะไรครับ 내 인생 전체를 바꿀 만한 그런 능력이 있다는 사실을 몰랐습니다. ผมไม่เคยนึกเลยว่ามันมีฤทธิ์ถึงกับสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมได้ทั้งหมดครับ 근데 여러분들이 아셔야 되는 것은 이 복음 안에 정말 하나님의 큰 능력이 들어있다는 것입니다. แต่สิ่งที่ทุกท่านจะต้องรู้ก็คือในข่าวประเสริฐนี้มีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่อยู่ในนี้ 물론 여러분들이 죄를 사함받고 구원을 받아 천국 가게 하는 그런 능력도 있고 แน่นอนว่ามันมีฤทธิ์ที่ทำให้ทุกท่านได้รับการชำระบาปและไปสวรรค์ครับ 또 여러분들이 상상하지 못했던 정말 미래를 하나님이 만들어 가시는 그런 능력도 들어있는 것입니다. และมันมีฤทธิ์ที่พระเจ้าทรงสร้างอนาคตของทุกท่านที่ไม่สามารถจินตนาการได้ครับ 여러분 하나님은 창조의 하나님이십니다. พระเจ้าเป็นพระเจ้าพระผู้สร้างครับ 아무것도 없는 데서 창조라는 것은 아무것도 없는 상태에서 만들어내는 것이 이제 창조인데요. การสร้างก็คือจากที่ไม่มีอะไรและสร้างขึ้นมานั่นเรียกว่าการสร้างครับ 하나님께서 여러분들을 무엇을 만들기 원하시면 여러분들도 반드시 그렇게 된다는 거죠. คือมันหมายความว่าถ้าพระเจ้าต้องการสร้างอะไรมันจะเป็นอย่างนั้นครับ 그래서 그 창조주 하나님이 나의 하나님이 되었고 나의 아버지가 되었다는 것입니다. และพระเจ้าพระผู้สร้างนั้นกลายเป็นพระเจ้าของผมและเป็นพระบิดาของผมครับ 정말 저를 바꾸신 그 하나님은 พระเจ้าที่เปลี่ยนแปลงผม 또 많은 사람을 이 복음을 받아들이는 많은 사람들을 바꾸는 것을 저는 보았습니다. ผมได้เห็นพระคำนี้ได้เปลี่ยนแปลงคนมากมายที่ได้ยินข่าวประเสริฐ 제가 아르헨티나에서 지금 이제 16년째 복음을 전하고 있는데요. ตอนนี้ผมเผยแพร่ข่าวประเสริฐที่อาร์เจนตินาเป็นปีที่16ครับ 제가 보니까 여기 교회 안에도 많은 분들이 사시는 것 같아요. ผมได้สังเกตเห็นว่าในโบสถ์แห่งนี้เองก็มีผู้คนมากมายอาศัยอยู่ 예, 아침부터 보니까 막 이렇게 사람들 다니는 소리가 많이 들리는데 ตั้งแต่เช้าเนี่ยได้ยินผู้คนเดินไปเดินมาเยอะแยะมากมายครับ 사실 저도 많은 사람들과 같이 삽니다. ผมเองครับก็อยู่กับคนมากมายเหมือนกันครับ 근데 이렇게 같은 건물에 사는 건 아니고요. แต่ไม่ได้อาศัยอยู่ในตึกเดียวกันแบบนี้ครับ 저희 교회는 이제 건물들이 여러 개가 있어서 다 나누어져서 살고 있지만 같은 그 땅 안에 살고 있습니다. คือคริสตจักรของเราก็จะมีหลายตึกหลายอาคารครับเราก็จะกระจายกันอยู่ครับแต่ว่าอยู่ในที่ดินพื้นที่เดียวกันนั่นเองครับ 그런데 이제 저와 같이 사는 많은 사람들이 있는데 แต่ก็มีคนมากมายอาศัยอยู่กับผมนะครับ 여러분 아르헨티나 하면 여러분들 뭐 아시는 게 있습니까? ถ้าพูดถึงอาร์เจนตินามีอะไรที่ทุกท่านรู้จักไหมครับ 생각나는 거 있어요? มีอะไรที่นึกถึงไหมครับ 뭘까요? คืออะไรครับ 뭐예요? คืออะไรครับ 예, 메시. ครับเมสซี่นะครับ 축구. ฟุตบอล 여기 태국도 축구 잘하죠? ประเทศไทยก็ฟุตบอลเก่งใช่ไหมครับ 대답이 없네요. ไม่ตอบอะไรเลยเหรอครับ 뭐 아르헨티나만큼은 못하지만 แน่นอนอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับอาร์เจนตินา 중국보다는 잘하지 않을까 생각이 됩니다. แต่ผมคิดว่าคงจะเก่งกว่าประเทศจีนหรือเปล่าครับ 그런데 아르헨티나면 대부분 사람들이 축구 생각합니다.
คือที่อาร์เจนตินาส่วนมากคนจะนึกถึงแต่ฟุตบอลครับ 그리고 뭐 메시 아니면 마라도나 이렇게 이야기하는 사람들이 많죠. จะพูดถึงเมสซี่หรือว่ามาราโดน่าอะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะครับ 그 다음에요. แล้วต่อมาล่ะครับ 그리고 또 생각나는 거 있습니까? มีอะไรที่นึกถึงอีกไหมครับ 예, 뭐 그리고는 뭐 생각나는 거 아무것도 없죠. หลังจากนั้นก็ไม่ได้นึกถึงอะไรอีกเลยถูกไหมครับ 제가 이번에 좀 가르쳐 드릴게요. ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะสอนให้ครับ 보통 사람들은 이제 절 먼저 죽고 그 다음에 이제 이야기하는 게 이제 그 아사도라는 그 소고기를 이야기합니다. คือคนส่วนมากจะพูดถึงฟุตบอลหรือว่าเมสซี่หลังจากนั้นต่อมาคนจะพูดถึงอาซาโดก็คือเนื้อวัวครับ 아르헨티나에는 사람 숫자보다 더 많은 소들이 살고 있습니다. ที่อาร์เจนตินาครับจะมีวัวอาศัยมากกว่าจำนวนคนที่อาศัยที่อาร์เจนตินาครับ 그래서 진짜 그 몇 시간을 그 도로를 달려도 사람은 볼 수 없지만 คือตอนที่ขับรถวิ่งบนถนนนะครับวิ่งไปหลายชั่วโมงไม่เห็นคนเลยครับ 집도 없고 사람도 없어요. ไม่มีทั้งบ้านไม่มีทั้งคน 근데 거기에는 이 푸른 초장에 소들만 있어요. แต่ที่นั่นจะมีพื้นที่ที่มีเป็นพื้นที่เขียวขจีและมีวัวเต็มไปหมดเลยครับ 그 소들이 이렇게 가족 단위로 움직이는 것 같아요. แล้ววัวจะเคลื่อนที่เป็นเหมือนกลุ่มครอบครัวครับ 할머니 소, 할아버지 소, 손자 소 같이 막 다니는 것 같아요. ก็จะมีวัวคุณปู่วัวคุณย่าแล้ววัวหลานอะไรเงี้ยครับอยู่ด้วยกันครับ 정말 어마어마한 소들이 있거든요. คือจะมีวัวเยอะแยะมากมายมหาศาลเลยครับ 그래서 아르헨티나는 이 소고기가 굉장히 맛있고 유명합니다. เพราะฉะนั้นที่อาร์เจนตินาเนี่ยเนื้อวัวจะอร่อยมากและมีชื่อเสียงมากครับ 세계에서 최상의 그 소고기 상품은 이제 아르헨티나 소고기입니다. ครับเนื้อวัวที่ระดับเนื้อวัวที่สูงที่สุดและดีที่สุดคือที่อาร์เจนตินาครับ 저는 다른 나라에서 고기를 먹으면 그냥 고기라고 얘기를 하죠. คือถ้าผมกินเนื้อที่ประเทศอื่น ผมก็จะพูดแค่ว่าอ๋อมันคือเนื้อ 근데 아르헨티나에서 고기를 먹으면 이건 고기가 아니에요. แต่ถ้ากินเนื้อที่อาร์เจนตินามันไม่ใช่เนื้อครับ 그것은 예술이에요, 예술. มันเป็นเหมือนภาพจิตรกรรมหรือเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งครับ 아르헨티나는 그 고기라는 음식을 예술로 승화시킨 나라예요. คือประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยจะใช้เนื้อเนี่ยมาเปลี่ยนมากลายเป็นพวกศิลปะครับ 소고기가 정말 맛있는데 คือเนื้อวัวจะอร่อยมากครับ 아르헨티나 사람들은 소고기를 자주 먹습니다. แล้วที่อาร์เจนตินาถ้าอยู่เนี่ยจะได้กินเนื้อวัวบ่อยๆครับ 아르헨티나 살면 하루에 한 번은 꼭 소고기를 먹어야 돼요. ถ้าไปที่อาร์เจนตินาอย่างน้อยจะต้องกินเนื้อวันหนึ่งครั้งครับ 일주일에 한 번은 꼭 이렇게 소고기를 뭡니까? 그 숯불에 올려놓고 이제 한 번씩은 꼭 그렇게 숯불로 해서 먹는 것 같아요. แล้วอย่างน้อยในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะเหมือนจะเอาไปปิ้งและย่างเนื้อวัวและกินกันครับ 행사가 있을 때는 하루에 일주일에 뭐 3번, 4번은 이제 소고기를 먹는 숯불로 구워서 소고기를 먹는 것 같습니다. ถ้ามีงานจัดงานเนี่ยเราก็จะปิ้งเอามาย่างด้วยถ่านเนี่ยกินกันอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่ง3-4 ครั้งครับ 아르헨티나에서도 세계 대회를 합니다. สมมติว่าจัดเวิร์แคมป์ที่อาร์เจนตินา 한 2,000명 정도 규모로 세계 대회를 하는데 จัดเวิร์แคมป์โดยที่มีผู้เข้าร่วมประมาณ 2,000 คน 그 2,000명 전체 배식을 소고기로 합니다. จะเสิร์ฟอาหารทั้งหมดกับผู้คนด้วยเนื้อวัวครับ 전체를 숯불로 소고기를 구워서 이제 줍니다. คือจะย่างและปิ้งสดครับแล้วก็ให้กับผู้คน 한 500kg 정도 소고기 한 500kg 정도를 구워서 이제 다 같이 먹습니다. เราจะปิ้งและย่างเนื้อวัวประมาณ500 กิโลและกินด้วยกันครับ 제가 볼 때는 세계에서 유일무이한 진짜 그런 세계 대회를 아르헨티나에서 소고기로 합니다. ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเทศเดียวครับที่สามารถจัดเวิร์แคมป์ด้วยเนื้อวัวได้แบบนี้ครับ 코로나 때문에 이제 그 밖에 못 나갈 때는 อย่างตอนช่วงโควิดที่ไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้ 이제 그 예배당 안에 이제 그 딴 부지 안에서 같이 사는 사람들과 함께 이제 일도 하고 공사도 하고 예배당 공사도 하고 이제 그랬는데 เราก็อยู่กับผู้คนในที่ดินใช่ไหมครับก็ทำงานด้วยแล้วก็ก่อสร้างด้วยอะไรอย่างนี้ครับ 코로나가 있는 2년 반 동안 매달 소 한 마리씩 먹었던 것 같아요. แล้วช่วง2 ปีครึ่งครับที่เป็นโควิดเนี่ยคือรู้สึกว่าได้กินเนื้อวัว1 ตัว 1 เดือนทุกเดือนเลยครับ 소 작은 소 말고 큰 소 한 마리당 한 280kg 정도 되는 거 이제 그거 머리 띄고 이제 다 청소해서 깨끗하게 된 그
그걸로 한 280kg를 한 2년 반 동안 소고기를 먹은 것 같습니다. คือจะเป็นเนื้อวัวไม่ใช่เนื้อวัวตัวเล็กๆนะครับเนื้อวัวตัวใหญ่ๆที่ตัวหนึ่งหนักประมาณ250ถึง280กิโลครับก็จะได้กินเนื้อวัวนั้นตลอดทั้ง2ปีครึ่งตลอดเลยครับ 그렇게 많은 소고기를 먹고도 이 정도 이렇게 몸을 유지하기는 쉽지 않습니다. การที่จะกินเนื้อวัวขนาดนั้นแล้วมีหุ่นแบบนี้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยครับ 그때 저와 같이 이렇게 그 안에서 코로나 때 그 안에서 지내면서 공사를 했던 인원이 한 70명 정도 됩니다. คือช่วงโควิดผู้คนที่อาศัยร่วมกันและก่อสร้างด้วยกันมีประมาณ70คนครับ 어른들이 한 50명 정도 있었고요. มีผู้ใหญ่ประมาณ50คน 아이들이 한 20명 정도 있었습니다. แล้วมีเด็กประมาณ20คน 그래서 정말 그 많은 사람들이 그 안에서 이제 예배당도 공사하고 이렇게 지냈는데요. ก็จะมีผู้คนมากมายครับอาศัยแล้วก็ก่อสร้างด้วย 그때 예배당을 짓기 위해서 많은 사람들이 자원을 해서 저와 같이 살게 됐습니다. ดังนั้นก็จะมีผู้คนที่มาทำงานอาสาก็มีและได้มาสร้างโบสถ์แล้วก็ได้ก่อสร้างด้วยกันกับผมครับ 그들과 같이 이제 예배당을 지었습니다. ก็ได้สร้างโบสถ์ด้วยกันกับพวกเขาครับ 저희들 꿈은 이렇게 태국 여기 방콕 교회처럼 이렇게 한국식 멋진 예배당을 짓는 게 꿈입니다. ความฝันของพวกเราคือเหมือนกับประเทศไทยครับที่สามารถสร้างโบสถ์ในลักษณะของประเทศเกาหลีได้เหมือนที่นี่ครับ 그것을 짓기 위해서 저희들은 많은 시행착오를 하면서 하여간 예배당 공사를 해왔습니다. เราเพื่อจะสร้างตึกแบบนี้ครับเราได้ลองสร้างอาคารมาโดยที่ผิดถูกมาเยอะแยะมากมายครับ 제가 여기 와서 하나하나 다 사진을 찍어가고 있습니다. ตอนนี้ผมมาที่นี่แล้วคอยถ่ายรูปทีละอย่างไปเรื่อยๆครับในตึกนี้ 기둥은 이렇게 하는 거구나. อ๋อเสามันต้องทำอย่างนี้นี่เอง 저희들은 이렇게 멋지게 예배당을 못 지었고요. เพราะพวกเราไม่ได้สร้างโบสถ์ที่ดีอย่างนี้ครับ 창고처럼 이렇게 지었어요. เราจะสร้างเหมือนโกดังครับ 짓고 나니까 너무 이렇게 창고 같아서 좀 이렇게 좀 약간 좀 뭡니까 내부 이렇게 내장을 좀 했습니다. พอสร้างเสร็จเนี่ยมันดูเหมือนโกดังมากเลยครับก็เลยเหมือนทำจัดก็คือจัดภายในให้มันดีและสวยงามครับ 근데 예배당을 같이 공사한 형제들은 대부분 어떤 사람들이었냐면 แล้วส่วนมากพวกบราเดอร์ที่ทำงานร่วมกันก็คือเป็นบราเดอร์ที่ 10년 이상 마약 속에 빠져 있던 사람들이었습니다. บราเดอร์ที่จมอยู่ในยาเสพติดมาเป็นเวลามากกว่า10 กว่าปีครับ 마약만 이렇게 어릴 때부터 마약을 시작했던 사람들뿐만 아니라 ไม่ใช่แค่คนที่เริ่มต้นเสพยามาตั้งแต่เด็กเท่านั้นนะครับ 돈을 벌기 그 마약을 사기 위해서 이제 돈을 구해야 되니까 แต่เพื่อจะซื้อยามาก็ต้องหาเงิน 이제 총을 들고 밖에 나가서 이제 강도짓을 하고 나쁜 짓을 하던 사람들이 많았습니다. ก็เลยถือปืนไปปล้นอะไรอย่างเงี้ยครับทำในสิ่งที่ไม่ดีก็ค่อนข้างเยอะครับ 심지어는 총으로 사람을 죽인 사람도 있고 อย่างบางคนเคยเอาปืนฆ่าคนก็มีครับ 또 심지어는 이제 은행을 여러 곳을 이렇게 돌아다니면서 턴 사람도 있습니다. บางคนเนี่ยไปตามธนาคารแล้วไปปล้นธนาคารหลายแห่งก็มีครับ 이제 그거를 이제 은행 강도라고 하죠. เราเรียกว่าเป็นนักปล้นธนาคารถูกไหมครับ 이제 대부분 이제 사람들이 마약 중독에 강도에 이제 그런 일을 하던 사람들이었습니다. ส่วนมากคนที่มาเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคนติดยาหรือว่าเป็นนักปล้นอะไรเป็นโจรอะไรอย่างเงี้ยครับ 이제 그런 사람들이 이제 복음을 듣고 이제 교회를 들어온 거죠. คนเหล่านั้นได้ฟังข่าวประเสริฐและได้เข้ามาในโบสถ์ครับ 마약을 구하기 위해서 너무 많이 이렇게 도둑질을 해가지고 เพื่อจะเสพยาเนี่ยก็เลยขโมยกันเยอะมากเลยครับ 이웃 사람들에게 잡혀서 이제 맞아 죽기 직전에 이제 저희 예배당 안으로 들어온 사람도 있습니다. จนโดนเพื่อนบ้านจับแล้วโดนทุบตีเกือบตายและสุดท้ายก็เข้ามาที่โบสถ์ของเราก็มีครับ 서로 이렇게 그 뭡니까 그 마피아 깡패들과 같이 이렇게 싸움을 하다가 이제 칼에 맞아서 죽기 직전에 이제 예배당에 들어온 사람도 있고요. บางคนเนี่ยก็จะไปสู้กับพวกมาเฟียใช่ไหมครับโดนมาเฟียแทงและเกือบตายแล้วเข้ามาอาศัยในคริสตจักรก็มีครับ 세상에서 정말 안 좋은 삶을 살던 사람들이 저희 교회를 만나서 이제 구원을 받고 교회 안에 들어왔습니다. ได้ใช้ชีวิตที่ไม่ดีทางโลกนี้ครับแต่ว่าได้พบกับโบสถ์ของเราแล้วก็ได้เข้ามาในโบสถ์ของเราครับ 제가 처음에는 그런 사람들을
받을 만한 그런 제 마음의 준비가 안 되어 있었습니다. ตอนแรกเนี่ยคือผมมีจิตใจที่ยังไม่พร้อมที่จะรับคนเหล่านี้เข้ามาครับ 그 제가 그들에게 처음에 했던 일은 무슨 일이었냐면 และสิ่งแรกที่ผมได้ทำกับสิ่งพวกเขาก็คือ 그런 사람들을 제가 처음에는 받았다가 쫓아내는 일을 주로 했어요. ส่วนมากผมจะรับพวกเขามาและไล่นั่นคือสิ่งที่ผมทำในตอนแรกครับ 여러분 다시 한번 다시 마약을 시작하면 ถ้าเริ่มกลับไปเสพยาเสพติดใหม่ 뭐든지 돈이 되는 건 다 팔거든요. เขาจะขายทุกอย่างที่เป็นเงินนะครับ 심지어 애기 기저귀까지 팔아요. ไปขายขโมยขายแม้แต่ผ้าอ้อมเด็กครับ 여러분 그런 사람이 하나 교회에 들어와서 살면 ถ้ามีคนแบบนี้มาเข้ามาอาศัยอยู่ในโบสถ์ 문제가 많아요, 안 많아요? จะมีปัญหาเยอะไหมครับ 예, 교회 안에는 뭐 팔 게 많잖아요. เพราะว่าในโบสถ์ก็จะมีอะไรขายเยอะแยะใช่ไหมครับ 뭐 이런 마이크도 있고 อย่างก็จะมีไมค์ก็มี 비디오 카메라도 있고 หรือจะเป็นกล้องถูกไหมครับ 스피커도 있고 หรือจะเป็นลำโพง 여러분 그것까지 팔면 어떻게 해야 되겠어요? ถ้าไปขายแม้กระทั่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นไงครับ 그래서 제가 그 한 사람을 예배당에 두는 게 너무너무 어려웠어요. การที่จะเอาคนคนหนึ่งแบบนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในโบสถ์เป็นสิ่งที่ยากมากเลยครับ 결국은 다시 그런 사람들이 마약을 하기 시작하니까 พอพวกเขากลับไปเริ่มเสพยาใหม่ 제가 감당을 할 수 없었습니다. ผมไม่สามารถจะรับมือพวกเขาได้ครับ 그래서 결국은 내쫓는 일밖에 못했어요. สุดท้ายสิ่งที่ผมต้องทำก็คือต้องไล่เขาออก 마음에 참 걱정이 많았습니다. ในจิตใจก็มีความกังวลเยอะครับ 아르헨티나 내 주변에는 그런 사람들이 정말 많은데 ที่อาร์เจนตินารอบข้างผมมีคนแบบนี้เยอะมากเลยครับ 젊은 사람들이 쉽게 마약에 빠져서 사는 사람들이 너무 많은데 มีคนหนุ่มที่จมกับยาเสพติดและใช้ชีวิตแบบนี้เยอะมาก 내가 이들을 인도할 수 없으면 어떻게 해야 되나? ถ้าผมจุงนำพวกเขาไม่ได้จะทำยังไงดี 아르헨티나에서 어떻게 내가 사역을 할 수 있지? และผมจะรับใช้พระเจ้าที่อาร์เจนตินาได้อย่างไง 마음이 너무 짐이 됐고 จิตใจก็เลยเป็นภาระมาก 마음이 무거웠습니다. จิตใจรู้สึกหนักมากเลย 결국 ครับ 내가 목사지만 할 수 있는 일이 아무것도 없구나. สุดท้ายผมเป็นอาจารย์แต่ผมไม่สามารถทำอะไรได้เลย 그런 사람들이 하나님 말씀을 전해도 별로 효과도 없는 것 같고 เพราะคนแบบนี้เนี่ยสอนพระคำของพระเจ้าไปมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรกับพว 내가 กเขา 배운 ครับ 많은 지식을 전해줘도 별로 소용이 없고 แล้วไม่ว่าผมจะมีความรู้มากมายไปสอนพวกเขาก็รู้สึกไม่ค่อยมีประโยชน์กับพวกเขา 여러분 마약을 끊는 게 얼마나 어렵겠어요. คือการที่จะเลิกยามันยากขนาดไหนล่ะครับ 저도 이해가 되긴 되거든요. ผมเองก็พอจะเข้าใจนะครับ 여러분 그 사람들이 먹는 음식 중에 하얀 색깔은 중독을 일으킨다고 합니다. คือในประเภทอาหารที่เรากินสีขาวจะให้การเสพก็คือเสพติดกับเราครับ 음식 중에 하얀 색깔이 있는 게 뭐가 있죠? 중독을 일으키는 하얀 색깔. ในจำพวกอาหารครับที่สีขาวที่ทำให้เราติดมีอะไรบ้างครับ 여러분 소금 อย่างเกลือ 그리고 설탕 น้ำตาล 그리고 밀가루 และแป้ง 또 그리고 쌀 และข้าวสาร 이제 이런 음식들이 이제 중독을 일으키죠. คือสิ่งเหล่านี้จะให้อาการติดกับเราครับ 또 많이 먹으면 몸에 안 좋다고 그래요. และจะพูดกันว่าถ้ากินเยอะเกินจะไม่ดีต่อร่างกาย 그 다음에 흰색이 뭐가 있는지 아세요? และสีขาวมีอะไรอีกไหมครับรู้ไหมครับ 코카인. คือโคเคนครับ 여러분 아르헨티나는 이웃 나라들이 좋은 나라들이 많아요. คือจริงๆแล้วอาร์เจนตินาประเทศรอบข้างเนี่ยมีประเทศที่ดีเยอะแยะมากมายครับ 이웃 나라 중에 볼리비아라는 나라가 있는데 ประเทศรอบข้างมีประเทศที่ชื่อว่าโบลิเวียครับ 볼리비아는 코카인을 만드는 주 원료로 쓰는 그 코카 잎을 국가에서 정부에서 재배하는 그런 나라예요. คือประเทศโบลิเวียเนี่ยเป็นประเทศที่ทางรัฐบาลทางประเทศครับได้สร้างและปลูกใบโคเคนนี้ครับ 그러니까 너무 쉽게 마약을 구할 수 있는 เพ 거죠. ราะฉะนั้นก็เลยจะหายาเสพติดกันง่ายมากเลยครับ 예, 그래서 마약에 빠져 있는 사람들이 정말 많은데 ก็เลยจะมีคนที่จมอยู่กับยาเสพติดค่อนข้างเยอะมาก 제가 목사인데 그들을 인도할 수가 없는 거예요. แต่ผมเป็นอาจารย์แต่กลับจูงนำพวกเขาไม่ได้ครับ 그래서 깊은 마음에 좀 절망감 속에 빠진 적이 있어요. และผมก็เลยจิตใจของผมเคยจมอยู่ในความสิ้นหวังที่ลึกครับ 근데 어느 날 이렇게 인터넷으로 예배를 서울 강남 교회 박옥수 목사님 말씀을 듣고 있었습니다. แต่วันหนึ่งครับกำลังฟังพระคำของอาจารย์พักที่อาจารย์พักสอนเทศนาธรรมที่โบสถ์กังนำครับที่เกาหลี 근데 그 간증을 듣는데 목사님께서 어떤 얘기를 하시냐면 ฟังโดยผ่านทางเน็ตครับแล้วฟังอยู่แล้วอาจารย์พูดว่า
알코올 중독에 20년 동안 빠져있던 사람과 교제했던 이야기를 하시는 거예요. พูดถึงเรื่องที่ได้คุยสามีธรรมกับคนที่ติดเหล้ามาเป็นเวลา 20 ปีครับ 20년 동안 매일매일 10병 이상씩 술을 마시는 이제 그분하고 이제 목사님께서 말씀을 교제를 했는데 อาจารย์ได้สามีธรรมกับคนที่ดื่มเหล้าทุกวันวันหนึ่งมากกว่า10ขวดครับ 15분 동안 교제를 했다는 거예요. ได้คุยกับเขาเป็นเวลา15นาที 근데 이 사람이 완전히 바뀐 거예요. แต่คนนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ 어떻게 교제를 하셨냐면 และอาจารย์ได้สามีธรรมกับเขาว่า 히브리서 10장 14절 말씀을 펴놓고 ได้เปิดพระคำในฮีบรูบทที่10ข้อที่14 저가 한 제물로 거룩하게 된 자를 영원히 온전케 하셨느니라. โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียวทำให้ผู้ที่บริสุทธิ์นั้นแล้วสมบูรณ์เป็นนิจ 여러분도 그 말씀 아시죠? ทุกท่านรู้จักพระคำนี้ใช่ไหมครับ 우리 다 같이 한번 읽어보겠습니다. เราลองอ่านร่วมกันนะครับ1 시작 2 3โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์ก็ได้ทรงกระทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้นถึงความสมบูรณ์เป็นนิจ 목사님과 만나기 전에 또 술을 마시고 와가지고 술 냄새 불풀 풍기면서 목사님 앞에 앉아 있는 그 사람에게 กับคนที่วันที่เขามาคุยกับอาจารย์ก็ดื่มเหล้ามาครับแล้วก็มีกลิ่นเหล้าหึงแล้วคุยกับอาจารย์ 하나님 말씀에 그 예수님의 죽음으로 말미암아 하나님은 형제를 온전하게 했다 이 이야기를 하신 거죠. แต่ได้พูดคุยถึงพระคำของพระเจ้าที่บอกว่าพระเจ้าทรงทำให้บัดเดอร์เนี่ยสมบูรณ์แล้วนะ 물었어요. 형제 온전해 온전하지 않아? แล้วถามกับบัดเดอร์ครับบัดเดอร์สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ 저는 온전하지 않습니다. อ๋อผมไม่สมบูรณ์ครับ 저는 알코올 중독자입니다. ผมเป็นคนติดเหล้าครับ 20년 동안 매일 10병 이상씩 술을 마셨습니다. ดื่มเหล้ามาเป็นเวลา20 ปีและทุกวันดื่มเหล้ามากกว่า10ขวด 저는 알코올 중독자입니다. ผมเป็นคนติดเหล้า 저는 알코올을 끊을 수가 없습니다. ผมไม่สามารถเลิกเหล้าได้ 성경에는 뭐라고 되어져 있지? แต่ในพระคัมภีร์พูดว่าอะไรนะ 저가 한 제물로 거룩하게 된 자를 영원히 온전케 했다고 되어 있다. ได้บันทึกว่าโดยผ่านทางการบูชาเพียงครั้งเดียวทำให้คนที่ชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้นถึงความสมบูรณ์เป็นนิจ 온전해 온전하지 않아? งั้นคุณสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ 저는 온전하지 않습니다. ผมไม่สมบูรณ์ครับ 성경에는 뭐라고 되어 있어? ในพระคัมภีร์พูดว่าอะไร 온전하다고 되어 있죠. บอกว่าสมบูรณ์ใช่ไหมครับ 그리고 형제는 온전해 온전하지 않아? งั้นบัดเดอร์สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ครับ 저는 온전하지 ผม 않습니다. ไม่สมบูรณ์ครับ 다시 읽어봐. งั้นลองอ่านใหม่ครับ 이렇게 15분 동안 목사님과 이렇게 그분하고 상담을 했는데 คุยแบบนี้ครับอาจารย์กับคนนั้นคุยแบบนี้เป็นเวลา15นาที 자 여기 술이 있어. ตรงนี้มีเหล้า 쭉 마셔. แล้วดื่ม 하고 술잔을 내려놓고 เมื่อตอนที่ดื่มเหล้าและวางแก้วเหล้าลง 그래도 나는 온전하다. แต่ฉันก็ยังสมบูรณ์ 그렇게 믿으면 돼. เชื่อแบบนั้น 우선 그렇게 믿어도 됩니까? อาจารย์เชื่อแบบนี้ได้ด้วยเหรอ 술 마셔도 온전하다 이렇게 믿어도 됩니까? เชื่อว่าดื่มเหล้าก็ยังสมบูรณ์ได้เหรอ 그래. ได้ 그럼 온전합니다. งั้นถ้าอย่างนั้นผมก็สมบูรณ์ 그래 그럼 됐어. โอเคจบแล้ว 자 온전하니까 เธอสมบูรณ์แล้ว 이제 성경학교 들어와. งั้นเข้ามาโรงเรียนมิชชันนารี 저는 20년 동안 술만 마셔 성경 아무것도 몰라요. ผมดื่มเหล้ามาเป็นเวลา20 ปีผมไม่รู้พระคำอะไรเลย 그거 괜찮아. เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง 이제 성경학교 들어와. เข้ามาโรงเรียนมิชชันนารี 언제 들어갈까요? จะเข้าไปเมื่อไหร่ดีครับ 그때가 목요일이었는데 วันนั้นคือวันพฤหัส 월요일 날 들어와. เข้ามาวันจันทร์ 그 길로 성경학교 들어가서 หลังจากนั้นเขาก็เข้ามาโรงเรียนมิชชันนารี 지금은 귀한 목사님이 되어 있어요. ตอนนี้กลายเป็นอาจารย์ที่มีค่าแล้วครับ 제가 그 간증을 듣다가 충격을 받았어요. ผมได้ยินคำพยานนั้นแล้วช็อกมากเลยครับ 나는 마약 속에 빠지는 사람을 결국 쫓아내는 일밖에 못했는데 สิ่งที่ผมกระทำเนี่ยไล่แต่คนติดยาครับ 목사님은 이 사람을 바꾸더라고요. แต่อาจารย์เปลี่ยนคนคนนี้ครับ 어떻게 해요? ยังไงครับ 기록된 성경 말씀으로 ด้วยพระคำที่บันทึกไว้ 말씀을 믿는 믿음이 마음에 세워지니까 เมื่อความเชื่อในพระคำนั้นตั้งขึ้นอยู่ในใจ 이 사람이 마약에서 벗어나는 그 알코올 중독에서 벗어나는 거예요. คนนี้หลุดพ้นจากเหล้าครับ 저는 어떻게 했냐면 แต่ผมทำยังไงรู้ไหมครับ 그렇게 하면 안 돼. เธออย่าทำอย่างนี้ 네 생각 버려야 เธอต้อง 돼. ทิ้งความคิด 네 생각은 사단이 주는 거야. ความคิดของเธอมันใส่ให้กับเธอ 마음을 낮춰야 เธอ 돼. ต้องถ่อมจิตใจ 이런 많은 이야기를 했는데 ได้พูดเรื่องราวเหล่านี้ที่มากมายครับ 아무 능력이 안 됐어요 그 แต่ 사람에게.
ไม่เป็นฤทธิ์อะไรกับคนคนนั้นเล 근데 ยครับ 목사님께서는 แต่อาจารย์ 이렇게 해야 돼 저렇게 해야 되는 방법을 이야기하지 않고 ไม่ได้พูดถึงวิธีว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้น 기록된 성경 말씀을 믿는 믿음을 마음에 세워주니까 แต่ตั้งความเชื่อที่เชื่อในพระคำเข้าไปในใจ 이 알코올 중독에서 벗어나는 거예요. เขาได้หลุดพ้นจากแอลกอฮอล์ครับ 여러분 우리가 어떻게 구원을 받았죠? เราได้รับการชำระบาปยังไงครับ 아직 내가 죄를 짓고 เรายังกระทำบาป 내 속에서 많은 악한 나쁜 생각이 일어날지라도 ถึงในความคิดของเราจะมีความคิดที่ไม่ดีชั่วมากมายเกิดขึ้น 나에게 거룩한 행실이 하나도 없다 할지라도 ต่อให้การกระทำของเราไม่มีการกระทำที่บริสุทธิ์เลย 이미 그 예수님께서 나를 의롭게 했다는 그 말씀을 믿는 믿음으로 내가 의인이 되었고 구원을 받았지 않습니까? แต่ด้วยความเชื่อว่าทำให้เราได้กลายเป็นคนชอบธรรมแล้วเราก็รับเข้ามาและกลายเป็นคนชอบธรรมครับ 그런 것처럼 เช่นเดียวกันครับ 내 삶도 ชีวิตของเราเอง 내가 애쓰고 노력해서 바뀌고 변화되는 것이 아니라 มันไม่ใช่ว่าเราต้องตั้งใจพยายามแล้วถึงจะเปลี่ยน 이 말씀을 믿는 믿음을 가지면 แต่เมื่อมีความเชื่อที่เชื่อในพระค 비록 내가 온전한 행실이 없다 할지라도 ำถึงฉันจะไม่มีการกระทำที่สมบูรณ์ 내게 아직 그 부족함도 많고 내게 흠도 많고 많은 문제가 있다 할지라도 ถึงในตัวฉันมีความบกพร่องเยอะแยะและมีข้อเสีย 이미 나를 온전하게 하셨다는 말씀을 믿는 믿음을 가지면 แต่เมื่อมีความเชื่อในพระคำที่ว่าสมบูรณ์แล้ว 하나님의 그 삶도 나중에 바꾸시는 거예요. พระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาตอนหลังด้วยครับ 내가 이 술을 쫙 마시고 เมื่อตอนที่ผมดื่มเหล้านี้ 그래도 나는 온전하다. แต่ฉันก็สมบูรณ์ 그렇게 믿으면 เมื่อเชื่อ 된다는 거예요. ก็เป็นอย่างนั้นครับ 아직은 내가 부족함이 있고 문제가 많아도 ถึงตอนนี้ฉันยังมีข้อบกพร่องและมีปัญหาเยอะแยะมากมาย 말씀이 온전하다고 했으면 온전한 거야. แต่ถ้าพระคำบอกว่าสมบูรณ์ก็สมบูรณ์ 그 말씀을 믿으면 เมื่อเชื่อในพระคำนี้ 자연히 그 알코올에서 벗어나게 된다는 거죠. ก็จะหลุดพ้นจากยาเสพติดนี้ครับ 우리가 구원을 받을 때처럼 เหมือนกับตอนที่เราได้รับการชำระบาป 우리가 구원을 어떻게 받았어요? เราได้รับการชำระบาปยังไงครับ 하나님 말씀을 믿는 믿음으로 구원을 받은 것처럼 เราได้การชำระบาปโดยผ่านทางความเชื่อที่เชื่อในพระคำของพระเจ้าครับ 우리의 삶도 เหมือนกันครับในชีวิตของเรา 내가 애쓰고 노력하는 행위로 되어지는 것이 아니고 มันไม่ได้เป็นด้วยความตั้งใจและพยายามของเรา 말씀을 믿는 믿음으로 되어지는 거예요. แต่เป็นด้วยความเชื่อที่เชื่อในพระคำครับ 저는 절대 그 마약하는 형제에게 너는 온전해 이렇게 말할 수가 없었어요. ผมไม่สามารถพูดกับบรดเดอร์คนนั้นได้เลยครับว่าเธอสมบูรณ์แล้ว 너는 온전해 복음을 전하기 아주 온전해 이렇게 말할 수가 없었어요. ผมไม่สามารถพูดได้ว่าอ๋อเธอสมบูรณ์แล้วสมบูรณ์ที่จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐไม่ได้ครับ 이렇게 바뀌고 저렇게 바뀌고 이렇게 해야 돼 저렇게 해야 된다라는 방법을 이야기했는데 ผมจะพูดถึงวิธีว่ามันต้องเปลี่ยนอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้น 저는 목사님처럼 그렇게 말할 수가 없었어요. ผมไม่สามารถพูดเหมือนอาจารย์ได้เลย 이제 ครับ 온전해. สมบูรณ์แล้วนะ 온전하니까 성경학교 들어와. สมบูรณ์แล้วเพราะฉะนั้นเข้ามาโรงเรียนไม่เชยรี 저는 그렇게 할 수 없었어요. ผมไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ครับ 다시 마약에 빠지니까 เมื่อจมเข้าไปในยาเสพติดอีกครั้งหนึ่ง 저는 열쇠 가지고 다니면서 문 잠그기 바빴어요. ผมก็จะเก็บกุญแจแล้วก็วุ่นวายกับการไปล็อกทั่วครับ 방송실에도 잠그고 ต้องล็อกห้องเครื่องเสียง 마이크 훔쳐가서 팔면 큰일 나잖아요. เพราะถ้าขโมยไมค์ไปขายเกิดเรื่องใหญ่เลยครับ 다 문 잠그기 바빴는데 วุ่นวายกับการล็อกทุกอย่างครับ 목사님은 바로 그런 사람을 성교학교에 부르시고 แต่อาจารย์ได้เรียกคนเหล่านี้เข้ามาในโรงเรียนไม่เชอรี 귀한 하나님의 종으로 만드시는 거예요. แล้วทำให้กลายเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่มีค่า 저는 정말 충격을 받았어요. ฉะนั้นผมช็อกมากเลยครับ 나는 절대 목사님처럼 할 수 없구나. ผมไม่สามารถทำเหมือนอาจารย์ได้เลย 나는 목사님과 같은 길을 갈 수 없는 사람이구나. ผมเป็นคนที่ไม่สามารถเดินไปในทางเดียวกับอาจารย์ได้ 저는 한 번도 제가 타락한 목사라고 생각을 안 했어요. ผมไม่เคยคิดว่าผมเป็นอาจารย์ที่เสื่อมทรามเลยสักครั้งครับ 여러분 타락한 목사는 어떤 목사예요? อาจารย์ที่เสื่อมทรามเป็นอาจารย์แบบไหนครับ 겉으로는 목사인데 ภายนอกเป็นอาจารย์ 돈을 훔치고 แต่ไปขโมยเงิน 하여간 세상에 나쁜 짓을 하는 그런 목사. หรือทำในสิ่งที่ไม่ดีอาจารย์เหล่านี้ 타락한 목사. เป็นอาจารย์ที่เสื่อมทราม 맞죠? ถูกไหมครับ 근데 그런 사람만 타락한 사람은 아니에요. แต่ไม่ใช่คนเหล่านี้ครับที่เป็นคนเสื่อมทราม 그보다 더 나쁘고 타락한 목사가 어떤 목사냐면 แต่อาจารย์ที่เสื่อมทรามยิ่งกว่าและ
ไม่ดียิ่งกว่าคืออาจารย์แบบไหนครับ 이미 예수님께서 십자가에서 피 흘려서 우리를 깨끗하게 했고 거룩하게 했는데 พระเยซูทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนและทำให้เราสะอาดและบริสุทธิ์แล้วครับ 이미 우리를 의롭게 했는데 และทำให้เราเป็นคนที่ชอบธรรมแล้วครับ 우리도 열심히 노력해서 깨끗하게 살아서 거룩해지고 의롭게 되고 해야 된다라는 것을 가리키는 사람 이거 거짓 목사하고 타락한 목사예요. แต่ก็ยังสอนว่าเราก็ยังต้องทำความดีกระทำตัวอย่างดีมีจิตใจที่ดีสอนสิ่งเหล่านี้คืออาจารย์ที่เสื่อมทรามครับ 예, 그 사람들이 많은 사람을 지옥으로 끌고 가지고 เพราะคนนั้นกำลังลากคนมากมายไปสู่นรกอยู่ครับ 이미 거룩하게 했고 의롭다고 하신 그 말씀 그대로를 안 믿고 ไม่เชื่อพระคำที่บอกว่าเป็นคนที่สมบูรณ์แล้วกระทำให้ได้รับการชำระบาปแล้ว 우리가 무엇인가 해서 의롭게 되고 거룩하게 되어야 된다라는 것을 행위를 이야기하는 사람을 바로 거짓 목자라고 얘기하고 타락한 목자라고 얘기를 합니다. แต่การที่พูดถึงการกระทำว่าเราต้องกระทำตัวให้ดีและบริสุทธิ์นั้นเป็นอาจารย์ที่เท็จและเป็นอาจารย์ที่เสื่อมทรามครับ 저는 제가 타락한 목사라고 생각을 안 했습니다. ผมไม่เคยคิดว่าผมเป็นอาจารย์ที่เสื่อมทรามครับ 제가 하고 있는 일이 딱 그 거짓 목자, 타락한 목자가 하는 일을 하고 있더라고요. แต่สิ่งที่ผมกำลังกระทำนั้นกระทำเหมือนอาจารย์ที่เสื่อมทรามเลยครับ 물론 구원받는 부분에는 그렇게 말하고 있지 않지만 แน่นอนว่าในส่วนเรื่องการชำระบาปผมไม่ได้พูดอย่างนี้นะครับ 제가 성도들의 삶을 인도할 때 แต่ตอนที่ผมจุงนำชีวิตของสมาชิก 제가 목사님처럼 하나님의 말씀을 믿는 믿음만 그 마음에 세워주는 사람이 아니고 ผมไม่ใช่คนที่ตั้งแต่พระคำและความเชื่อในจิตใจของสมาชิก 이렇게 해야 돼 저렇게 해야 돼라는 방법을 이야기하고 있더라고요. แต่พูดถึงวิธีว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้น 저는 목사님과 너무 다른 길을 가고 있고 살고 있는 것이 보였습니다. ผมได้เห็นว่าผมกำลังไปในทางที่มันแตกต่างจากอาจารย์มากเลยครับ 하나님은 제 마음에 어떤 그 큰 돌이킴을 허락해 주셨어요. พระเจ้าได้ให้จิตใจของผมได้กลับใจครับ 나는 목사님과 다르다라는 생각을 많이 갖고 있었는데 ผมได้คิดว่าผมเนี่ยแตกต่างจากอาจารย์ 하나님께서 많은 교제와 목사님의 어떤 그 말씀을 통해서 제 마음을 바꾸시면서 แต่โดยผ่านทางการสามัคคีธรรมการคุยมากมายได้ทำให้ผมได้กลับใจได้เปลี่ยนใจ 그러니까 제 마음을 돌이켜 주셨고 ได้ทรงทำให้จิตใจของผมได้กลับมา 저도 동일하게 목사님처럼 똑같은 말을 할 수 있게 하셨습니다. แล้วทรงกระทำให้ผมได้พูดคำเดียวกับอาจารย์ครับ 여러분 사단은 우리 속에 무슨 일을 하고 있느냐면 สิ่งที่มารกำลังกระทำในหัวของเราคืออะไรครับ 나는 목사님처럼 살 수 없어. ฉันไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนอาจารย์ได้ 사단이 그런 음성을 자꾸 저에게 넣어줬는데 มารจะใส่เสียงนี้ให้กับเราเรื่อยๆครับ 나는 목사님과 달라. ฉันแตกต่างจากอาจารย์ 목사님 믿음이 있으시고 อย่างอาจารย์เนี่ยมีความเชื่อ 나는 믿음이 없고 ฉันไม่มีความเชื่อ 그래서 나는 목사님처럼 살 수 เพ 없어. ราะฉะนั้นฉันใช้ชีวิตเหมือนอาจารย์ไม่ได้ 나는 교회와 달라. ฉันแตกต่างจากที่โบสถ์ 나는 교회와 같이 갈 수 없어. ฉันไปในทางทิศทางเดียวกับโบสถ์ไม่ได้หรอก 다르다라고 이야기하는 것이 막인데 ที่พูดว่าแตกต่างนั่นคือมารครับ 저는 오랫동안 그 음성을 받아들여서 แต่ผมได้รับฟังเสียงนี้มาเป็นเวลานานมาก 나는 달라. ฉันแตกต่าง 목사님 말씀만 믿는 믿음으로 사시지만 อาจารย์ใช้ชีวิตด้วยเชื่อแต่พระคำอย่างเดียวเท่านั้น 나는 목사님처럼 말씀만 믿는 믿음으로 살 수 없어. แต่ผมไม่สามารถใช้ชีวิตด้วยมีความเชื่อแต่พระคำอย่างเดียวเท่านั้นหรอก 이게 마귀의 음성이었어요. นี่คือเสียงของมารครับ 여러분들의 마음에 혹시 그런 생각을 갖고 있다면 ถ้าในจิตใจของท่านมีจิตใจหรือมีความคิดแบบนี้อยู่ 그거는 마귀가 여러분에게 넣어준 생각이에요. นั่นคือความคิดที่มารใส่เข้าไปในทุกท่านครับ 여러분 마음에 예수님을 받아들였다면 ถ้าในจิตใจของทุกท่านได้รับพระเยซูเข้ามา 여러분 마음에 죄삼을 받아들였다면 ถ้าในจิตใจของทุกท่านได้รับข่าวประเสริฐเข้ามา 아셔야 되는 게 한 가지가 있는데 สิ่งหนึ่งที่จะต้องรู้ก็คือ 바로 하나님과 우리를 하나로 만드셨고 ทรงทำให้พระเจ้ากับเราเป็นหนึ่งเดียวกัน 정말 이 예수님과 우리를 하나로 만드셨고 ทรงกระทำให้เรากับพระเยซูเป็นหนึ่งเดียวกัน 복음과 우리를 하나로 만드셨고 ทรงทำให้ข่าวประเสริฐกับเราเป็นหนึ่งเดียวกัน 교회와 우리가 하나가 되었고 แล้วให้คริสตจักรกับเราเป็นหนึ่งเดียวกัน 하나님의 종과 내가 하나가 되었다는 사실이에요. และผู้รับใช้ของพระเจ้ากับเราเป็นหนึ่งเดียวกันคือความจริงนี้ครับ 여러분 둘이 됐어요? 하나가 됐어요? เป็นสองหรือเป็นหนึ่งนะครับ 예, 하나를 이 태국 말로 뭐라 그래요? หนึ่งภาษาไทยพูดว่าอะไรครับหนึ่ง 능? 예, 이 하나가 됐어요. เป็นหนึ่งแล้วครับ 여러분 우리가 하나라는 사실은
ความจริงที่ว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกัน 똑같다는 거죠. มันหมายความเหมือนกันครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 하나님이 거룩하신 것처럼 우리도 거룩하고 เหมือนกับที่พระเจ้าบริสุทธิ์เราก็บริสุทธิ์ 하나님 의로우신 것처럼 우리도 의롭고 เหมือนกับที่พระเจ้าชอบทำเราก็ชอบท 맞죠? ำถูกไหมครับ 하나예요. เป็นหนึ่งครับ 근데 저는 늘 사단이 주는 그 음성에 속아서 살고 있었는데 แต่ที่ผ่านมาผมถูกเสียงที่มารให้หลอกมาตลอด 나는 달라 ฉันแตกต่าง 나는 아니야 ฉันไม่ใช่ 여러분 그게 마귀더라고요. นั่นคือมารครับ 아 그렇지 않아? อ๋อไม่ได้เป็นอย่างนั้น 예수님과 내가 하나야. ฉันกับพระเยซูเป็นหนึ่งเดียว 또 목사님과 내가 하나야. แล้วอาจารย์กับฉันเป็นหนึ่งเดียวกัน 그러면 예수님이라면 뭐라고 말씀하실까? งั้นถ้าเป็นพระเยซูพระเยซูจะพูดว่าอะไร 목사님이라면 뭐라고 하실까? ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะพูดว่าอะไร 그래서 제가 이제 마약 속에 빠져 있는 형제들을 볼 때 마음이 달라졌어요. เมื่อตอนที่ผมได้เห็นพวกบราเธอร์ที่จมอยู่กับยาเสพติดจิตใจของผมได้เปลี่ยนไปครับ 저도 똑같은 소리를 내게 됐어요. ผมได้ออกเสียงที่เหมือนกับอาจารย์ 형제 온전해. บราเธอร์สมบูรณ์นะ 또 마약에 빠졌어? จมกับยาอีกแล้วเหรอ 뭐 괜찮아. ไม่เป็นไร 온전하다는 걸 믿지? เธอเชื่อไหมว่าเธอสมบูรณ์ 저가 한 저물로 거룩하게 되었다는 이 말씀 믿어 안 믿어? เชื่อพระคำที่บอกว่าได้รับการสมบูรณ์แล้วโดยผ่านทางการถวายบูชาเพียงครั้งเดียวไหม 믿습니다. เชื่อครับ 이래 지금 이렇게 비틀거려도 저는 온전합니다. ถึงแม้ว่าผมเซไปเซมาอย่างนี้ผมก็เชื่อผมสมบูรณ์ครับ 그러면 됐어. โอเค 여러분 다시 마약에 빠져가지고 한 3개월 만에 돌아왔는데 ไปจมอยู่กับยาใหม่และกลับมาภายใน3 เดือน 3개월 동안 마약만 해가지고 เป็นเวลา3 เดือนเสพแต่ยาครับ 분명히 그 같이 있을 때는 막 똑똑하고 이렇게 막 근육도 있고 그랬었는데 ตอนที่อาศัยด้วยกันเนี่ยทั้งที่เป็นคนอ้วนแล้วมีกล้าม 밖에 나가서 마약하는 동안에 막 이게 뼈하고 이렇게 가죽만 얼굴에 가지고 돌아왔어요. แต่ในช่วงเวลาที่เสพยากลับมาเนี่ยเหลือแต่กระดูกครับ 그런데 그 형제에게 제가 뭐라고 했는지 아세요? แล้วผมบอกกับบัตเตอร์คนนั้นว่าอะไรรู้ไหมครับ 이 나쁜 놈아 왜 마약을 했느냐? เธอทำไมไม่ชั่วแบบนี้ทำไมเธอไปเสพยา 제가 그렇게 이야기한 게 아니라 ผมไม่ได้พูดอย่างนี้นะครับ 형제가 그래도 온전하다는 이 말씀을 믿어? บัตเตอร์แต่บัตเตอร์ยังเชื่อไหมว่าสมบูรณ์เชื่อพระคำนี้ไหม 예 믿습니다. ผมเชื่อครับ 그럼 됐어. โอเค 제가 또 그런 형제를 마음으로 받게 됐어요. ผมได้รับบัตเตอร์เหล่านี้เข้ามาในใจครับด้วยใจ 참 신기한 건 그 사람들이 한 사람씩 바뀌더라고요. สิ่งที่อัศจรรย์มากเลยก็คือคนเหล่านี้เริ่มเปลี่ยนทีละคน 저도 똑같은 이야기를 했다는 거죠. คือผมได้พูดเหมือนกันครับ 계속해서 그들의 마음속에 하나님 말씀을 믿는 믿음을 가질 수 있도록 인도해 준 것밖에 없는데 สิ่งที่ผมทำก็แค่จูงนำพวกเขาไปสู่พระคำครับให้เชื่อในพระค 그들이 바뀌고 변화되는 ำ 거예요. แต่พวกเขาได้เปลี่ยนได้รับการเปลี่ยนแปลงครับ 제가 한 가지 놀라운 것을 발견했습니다. ผมได้ค้นพบสิ่งหนึ่งที่อัศจรรย์ครับ 사람의 마음에 ในจิตใจของผู้คน 이 면역이라는 게 있어요. 면역. มีสิ่งที่เรียกว่าภูมิต้านทานครับ 여러분 사람들이 코로나에 걸려서 많이 죽었는데 ผู้คนเป็นโควิดกันแล้วตายกันเยอะ 코로나에 걸렸지만 안 죽은 사람들은 어떤 사람들이죠? คนที่เป็นโควิดแต่ไม่ตายคือคนแบบไหนครับ 몸에 면역이 있는 사람들은 코로나가 왔지만 안 죽고 살은 거예요. ครับคนที่มีภูมิต้านทานเนี่ยถึงแม้ว่ามีโควิดเข้ามาแต่ก็ไม่ตายครับ 여러분들에게 바로 코로나를 이길 수 있는 그런 몸에 면역이 있었다는 거죠. อย่างทุกท่านเนี่ยมีภูมิต้านทานที่สามารถเอาชนะโควิดได้แบบนี้ครับ 저도 코로나에 걸렸어요. อย่างผมเองก็เป็นโควิดเหมือนกันครับ 저는 미국 달라스에 한번 갔다 왔을 때 코로나에 걸렸고 ตอนที่ผมไปที่อเมริกาดัลลัสกลับมานั้นผมเป็นโควิดครั้งหนึ่ง 이스라엘에 한번 갔다 왔을 때 코로나 2번 걸렸었는데 และตอนที่ไปอิสราเอลกลับมาก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเป็น2 ครั้งครับ 코로나에 걸리니까 좋은 것도 있었어요. พอเป็นโควิดมันก็มีสิ่งที่ดีข้อดีเหมือนกันนะครับ 저희 땅에는 돼지들이 많아요. คือในที่ดินของเราจะมีหมูเยอะครับ 저 예배당에 여기 태국 교회도 보니까 뭐 염소도 키우고 뭘 키우는 것 같아요. พอมาดูที่โบสถ์ประเทศไทยเองก็เห็นเลี้ยงแพะเลี้ยงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ 저희 그 땅에도 이제 뭡니까 소도 키우고 말도 키우고 염소도 키우고 양도 키우고 많은 짐승들을 키우고 있었어요. คือที่ดินที่คริสตจักรของเราที่อาร์เจนตินาเองก็เหมือนกันครับก็จะเลี้ยงหลายอย่างครับเลี้ยงวัวด้วยเลี้ยงหมูด้วยเลี้ยงม้าด้วยเลี้ยงอะไรหลายๆอย่างครับ 토끼, 닭, 뭐 칠면조, 뭐 이런 것도 많이 키우고 있어요. 오리 이런 것도.
ไม่ว่าจะเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรหลายๆอย่างเลยครับ 동물원을 만들어서 지금 키우고 있는데 ตอนนี้เหมือนสร้างสวนสัตว์เลยครับและกำลังเลี้ยงอยู่ครับ 근데 돼지도 많이 키워요. เลี้ยงหมูก็เยอะครับ 여러분 돼지 그 사는 곳에 가면 냄새 지독해요, 안 지독해요? พอไปในคอกหมูปุ๊บมันเป็นไงครับกลิ่นเหม็นไหมครับ 너무 지독하죠. มันจะเหม็นมากเลยครับ 근데 어느 날 제가 미국 그 달라스에 갔다가 돌아왔는데 วันหนึ่งผมไปที่อเมริกาดัลลัสกลับมา 아 우리 돼지 새끼들 잘 크고 있나 하고 이제 돼지 음악에 갔는데 ผมก็ไปที่คอกหมูครับลูกหมูกำลังโตอย่างดีหรือเปล่าแล้วไปดู 그 지독한 그 돼지 냄새가 하나도 안 나는 거예요. กลิ่นเหม็นนั้นไม่ได้กลิ่นเลยครับ 와 돼지들이 냄새가 안 난다. อ้าวหมูไม่มีกลิ่นเลยเหรอ 다 예쁘게 샤워를 했나? ไปอาบน้ำให้มันเหรอ 그게 아니었어요. จริงๆไม่ใช่ครับ 제가 코로나에 걸려가지고 พอผมเป็นโควิด 전혀 냄새를 못 느끼는 거예요. คือดมกลิ่นไม่ได้เลยครับ 여러분 코로나 걸리니까 좋은 것도 있었어요. พอเป็นโควิดมันก็มีข้อดีแบบนี้ด้วยครับ 지독한 냄새를 못 맡아요. จะไม่ได้กลิ่นที่เหม็นหนีครับ 괜찮아요. ไม่เป็นไรครับ 여러분 코로나에 걸렸지만 ถึงแม้ว่าจะเป็นโควิด 살아남는 사람은 แต่คนที่รอด 몸에 면역이 있는 사람. คือเป็นคนที่มีภูมิต้านทานครับ 맞죠? ถูกไหมครับ 여러분 죄의 유혹이 와도 ทุกท่านครับถึงแม้ว่าจะมีการล่อลวงจากบาปเข้ามา 마약의 유혹이 와도 ถึงแม้จะมีการล่อลวงจากยาเสพติด 여러분 이길 수 있는 그 마음은 แต่จิตใจที่จะเอาชนะได้ 마음의 면역을 가진 거예요. คือ 가진 มี 사람. เป็นคนที่มีภูมิต้านทานในใจครับ 여러분 제가 그 형제들에게 인터뷰를 했습니다. ผมได้สัมภาษณ์กับพวกบราเดอร์ครับ 또 마약 하고 싶지 않아? อ้าวเธอไม่อยากจะเสพยาเสพติดอีกเหรอ 여러분 저도 중독을 갖고 있어요. 중독. ผมเองก็มีสิ่งที่ติดครับ 저는 무슨 중독에 빠진지 알아요? คิดว่าผมติดอะไรครับ 무슨 중독에 빠졌을까요? คิดว่าผมติดอะไรครับ 저는 흰 쌀밥. ผมติดข้าวสารสีขาวครับ 흰 쌀밥이 그렇게 맛있어요. ข้าวสารสีขาวอร่อยมากครับ 여러분 흰 쌀밥 정말 맛있죠. ข้าวสารสีขาวอร่อยจริงๆครับ 제가 이제 병원에 가니까 흰 쌀밥을 조금 적게 먹으래요. คือพอผมไปโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลแนะนำว่าให้ผมกินข้าวสารสีขาวน้อยลงครับ 흰 쌀밥을 좀 줄이래요. 먹는 거를. ให้ผมลดการกินครับ 그래서 제가 그 의사 말을 듣고 좀 줄이려고 했거든요. ผมก็ได้ยินคำของหมอและพยายามจะลดครับ 흰 쌀밥을 좀 적게 먹으니까 어떤 증상이 일어나냐면 แต่พอลดการกินข้าวสารสีขาวมีอาการอะไรรู้ไหมครับ 힘이 쭉 빠져요. หมดแรงครับ 힘이 없어요. ไม่มีแรงครับ 머리가 아파요. ปวดหัวครับ 살고 싶지 않아요. รู้สึกไม่อยากจะมีชีวิตอยู่เลยครับ 괜히 막 짜증이 나요. รู้สึกหงุดหงิดอะไรก็หงุดหงิด 그 흰 쌀밥을 좀 줄였는데 แค่ลดข้าวสารสีขาวไปหน่อย 몸에서 안 좋은 증상들이 많이 일어나더라고요. มีอาการที่ไม่ดีเกิดขึ้นจากร่างกายเยอะแยะมากมายครับ 여러분 흰 쌀밥을 이렇게 좀 줄이는 것도 어려운데 การลดข้าวสารสีขาวนิดหนึ่งยังยากเลยครับ 여러분 마약을 그 하던 코카인을 하던 걸 안 한다는 건 여러분 쉬운 일일까요? 어려운 일일까요? การเสพยาเสพติดเสพโคเคนที่เคยเสพมาแล้วไม่เสพมันง่ายหรือจะคิดว่าง่ายหรือยากครับ 정말 어려운 일이죠. 쌀밥 끊는 것보다는 더 어려운 มัน 일인데 เป็นสิ่งที่ยากมากครับยากยิ่งกว่าเลิกการลดข้าวสารซะอีกครับ 제가 물었어요. 형제는 어떻게 해서 그러면 다시 그 마약하는 곳에 왜 안 가는 거야? ผมก็เลยถามกับบราเดอร์ครับบราเดอร์ทำไมไม่ไปที่เสพยานั้นอีกเหรอ 사실 저는 한 번도 그들에게 마약하지 말라는 얘기 한 적 없어요. จริงๆผมไม่เคยพูดกับพวกเขานะครับว่าอย่าเสพยา 그런 말이 아무 능력이 없다는 걸 알기 เพราะ 때문에 ผมรู้ว่าคำนี้มันไม่มีผลอะไรไม่มีประโยชน์อะไร 형제들이 저에게 간증을 했습니다. และพวกบราเดอร์เหล่านี้ได้ให้คำพยานกับผมครับ 목사님 저는 마약하면서 쓰레기처럼 살았습니다. อาจารย์ครับผมได้เสพยาและใช้ชีวิตเหมือนขยะครับ 저는 그 흰 가루 때문에 제 인생을 정말 쓰레기처럼 살고 있었습니다. เพราะผงสีขาวนี้ทำให้ชีวิตของผมใช้ชีวิตเหมือนขยะครับ 지금 저는 너무 행복합니다. แต่ตอนนี้ผมมีความสุขมากครับ 구원을 받고 ได้รับการชำระบาป 교회 안에서 사는 이 삶이 너무 행복합니다. ชีวิตที่ใช้ชีวิตในโบสถ์มีความสุขมากเลยครับ 제가 이 행복을 그 흰 가루 때문에 뺏기고 싶지 않습니다. ผมไม่อยากจะถูกผงสีขาวนี้แย่งความสุขนี้ไปครับ 다시 옛날로 돌아가고 싶지 않습니다. ผมไม่อยากจะกลับไปเหมือนเก่า 다시 ครับ 그 어두운 삶으로 돌아가고 싶지 않습니다. ผมไม่อยากจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในความมืดแบบก่อนครับ 제가 갖고 있는 이 행복, 이 감사를
뺏기고 싶지 않습니다. ผมไม่อยากจะถูกแย่งความขอบคุณความสุขนี้ไปครับ 아, 그렇구나. อ้าวเหรอ 마음의 그 면역이 다른 것이 아니라 ภูมิต้านทานในใจไม่ใช่สิ่งอื่นครับ 감사한 마음, จิตใจที่ขอบคุณ 지금 행복한 마음, จิตใจที่ความสุขณตอนนี้ 감사하고 행복하면 เมื่อมีความขอบคุณและมีความสุข 야, 유혹을 이기는구나. จะเอาชนะการล่อลวงได้นี่เอง 죄를 이기는구나. จะเอาชนะความบาปได้นี่เอง 마약을 이기는구나. จะเอาชนะยาเสพติดได้นี่เอง 여러분, 하나님은 우리를 야, 그 술 끊어라, 마약 끊어라, 마리화나 끊어라 이렇게 하시는 것이 아니라 พระเจ้าไม่ได้บอกกับเราครับเลิกแอลกอฮอล์นะเลิกเสพยาเสพติดนะเลิกมาริวาน่านะ 죄를 짓지 말아라 이렇게 하시는 것이 아니라 ไม่ได้บอกว่าอย่าทำบาปนะ 여러분, 하나님은 우리에게 정말 율법을 주신 것이 아니고 พระเจ้าไม่ได้ให้ธรรมบัญญัติกับเราครับ 우리의 마음에 감사하고 행복한 마음을 주시는 거예요. แต่ให้ความขอบคุณและความสุขในจิตใจของเราครับ 그러면 저절로 그 어두운 삶을 버리게 되어 있고 벗어나게 되어져 있는 거예요. ถ้าอย่างนั้นก็จะทิ้งชีวิตที่มืดนั้นไปอย่างอัตโนมัติครับ 하나님은 나를 어떻게 인도하셨지? พระเจ้าจงนำฉันยังไงนะ 내가 정말 나를 하나님은 어떻게 지금까지 이렇게 이끄셨지? ที่ผ่านมาพระเจ้าจงนำฉันมายังไงนะ 이렇게 해야 돼, 저렇게 해야 돼, 이렇게 살아야 돼, 저렇게 살아야 돼. 그런 방법을 하나님은 법을 가르쳐 주신 것이 아니고 พระเจ้าไม่ได้สอนกฎว่าต้องทำอย่างโน้นต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ 제 마음을 감사하게 하고 행복하게 하셨어요. ทำให้จิตใจของผมมีความขอบคุณและมีความสุขครับ 제 마음을 감사로 채우셨고 제 마음을 하나님은 행복으로 채우셨는데 เติมเต็มความขอบคุณในจิตใจของผม เติมเต็มความสุขในจิตใจของผมครับ 자연히 제 마음이 세상의 유혹에서 벗어나고 แล้วจิตใจของผมก็ได้หลุดพ้นจากการล่อลวงทางโลกนี้อัตโนมัติ 정말 육체의 욕망에서 벗어나서 และหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาของร่างกาย 하나님이 기뻐하시는 이 복음 전도자의 삶을 살게 하신 거예요. และทำให้ผมใช้ชีวิตเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าแบบนี้ครับ 하나님은 저에게만 그렇게 인도를 하시는 것이 아니라 แต่พระเจ้าไม่ได้จงนำผมอย่างนี้เท่านั้นครับ 여기 앉아 계신 모든 분들에게 동일하게 그렇게 인도하시리라고 믿습니다. แต่เชื่อว่าจงนำทุกท่านกับทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกคนเหมือนกันครับ 제가 오늘 읽었던 이 창세기 27장의 야곱에 관한 이야기인데요. เป็นเรื่องของยาโคบครับในปฐมกาลบทที่ 27 นี้นะครับ 야곱이 어떻게 정말 저주를 받아야 될 야곱이 축복을 받았습니까? ยาโคบที่ต้องได้รับการแช่งสาปได้รับพระพรได้อย่างไงครับ 야곱에게는 저주받을 조건밖에 없었어요. กับตัวยาโคบนั้นมีแต่ข้อแม้ที่ต้องถูกแช่งสาปครับ 아버지 이삭은 에서를 좋아했습니다. คุณพ่ออิสักชอบเอสาวครับ 왜 그러냐면 에서는 정말 훌륭한 사냥꾼이었습니다. เพราะเอสาวเป็นนายพรานที่ยอดเยี่ยมครับ 여러분 사냥꾼이 되기 위해서는 모든 그 육체의 조건이 완벽해야 됩니다. การที่จะเป็นนายพรานเนี่ยสภาพร่างกายต้องสมบูรณ์ดีพร้อมครับ 여러분 그 사냥꾼 여러분 나이- 사냥꾼이 되려면 이 육체적으로 어떤 조건을 가져야 되죠? การจะเป็นนายพรานนักล่าสัตว์ร่างกายเราต้องมีสภาพยังไงครับ 첫째 눈은 어떤 눈이 좋아야 돼 안 좋아야 돼요? อย่างแรกเลย 시력 ตาสายตาต้องดีไหมครับ 예, 아주 좋아야 됩니다 시력이. ต้องดีมากๆครับ 뭐 이렇게 멀리 있는 거 안 보이고 그러면 절대 사냥꾼 될 수 없어요. ถ้ามองอะไรไม่เห็นไกลๆจะเป็นนายพรานไม่ได้เลยครับ 예, 시력이 아주 좋아야 되고 สายตาต้องดีมากครับ 이 청력 และหูการฟัง 좋아야 돼 안 좋아야 돼요? ต้องดีไหมครับ 작은 소리에도 민감한 아주 예민한 청력을 가지고 있어야 됩니다. ต้องมีการฟังที่ได้ยินแม้แต่เสียงเล็กๆ หรือเบา 그렇죠? ๆ ถูกไหมครับ 그리고 이 근육, 몸의 네. 근육, และกล้ามเนื้อตามตัว 예, 몸의 근육이 완벽해야 됩니다. กล้ามเนื้อตามตัวต้องสมบูรณ์ครับ 정말 빨라야 되고요. ต้องรวดเร็ว 예, 그리고 정확해야 되고요. และต้องแม่นย 그래서 정말 육체의 모든 완벽한 조건을 가지고 있었던 사람이 바로 에서입니다. ำแล้วคนที่มีสภาพร่างกายสมบูรณ์นี้คือเอสาวครับ 여러분 그렇죠? ถูกไหมครับ 여러분 그런데 야곱은 어땠습니까? แต่ยาโคบล่ะครับเป็นไงครับ 예, 야곱은 그렇지 않았습니다. ยาโคบไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ 모든 부분에 야곱은 이제 그 떨어지는 사람이었어요. ทุกส่วนในร่างกายยาโคบจะค่อนข้างด้อยครับ 아버지는 바로 늘 1등을 하는 에서를 좋아했고
คุณพ่อชอบเอซาวที่ได้ที่หนึ่งเป็นประจ 에서에게 복을 주려고 했습니다. ำแล้วจะให้พรกับเอซาว 야곱은 생각했습니다. ยาโคบได้คิดครับ 아, 나는 아버지가 싫어하는 조건만 가지고 있어. ฉันมีแต่ข้อแม้ที่คุณพ่อไม่ชอบ 아버지가 미워하는 조건만 가지고 ฉัน 있어. มีแต่ข้อแม้ที่คุณพ่อเกลียด 이제 형 에서는 축복받을 조건만 가지고 있고 แต่พี่เอซาวมีแต่ข้อแม้ที่จะได้แต่รับพระพร 자기는 저주받을 조건만을 가지고 있다라고 확실하게 믿는 사람이었습니다. แต่เจ้าตัวมีแต่ข้อแม้ที่ต้องถูกแช่งสาปเขามีความมั่นใจแบบนี้ครับ 11절에 보면요. ถ้าดูในข้อที่ 11 นะครับ 야곱이 그 모친 리브가에게 이르되 내 형 에서는 털 사람이요 나는 매끈매끈한 사람인즉 ยาโคบพูดกับเรเบคามารดาของตนว่าดูเถิดเอซาวพี่ของฉันเป็นคนมีขนดกและฉันเป็นคนเกลี้ยงเกล่า 우리 12절 말씀을 다 같이 읽어보겠습니다. และจะอ่านในข้อที่ 12 ร่วมกันนะครับ 시작. 1 2 3พ่อของฉันคงจะคำตัวฉันและเห็นว่าฉันหลอกลวงท่าน แล้วนำการสาปแช่งมาเหนือฉันเอง หาใช่นำพรมาไม่ 야곱은 뭐라고 했습니까? ยาโคบพูดว่าอะไรครับ 복은 고사하고 저주를 받을까 하나이다 그랬습니다. นำการสาปแช่งมาเหนือฉันเองหาใช่นำพรมาไม่ 복을 못 받는 것은 당연하고 การที่ไม่ได้รับพระพรเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว 나는 저주받을 조건만 가지고 있습니다. ฉันมีแต่ข้อแม้ที่ต้องถูกแช่งสาป 여러분 그런 야곱이 어떻게 해서 복을 받았죠? ยาโคบนี้ได้รับพระพรยังไงล่ะครับ 여러분 제가 한번 여러분에게 묻고 싶습니다. ผมอยากจะลองถามทุกท่านครับ 어떻습니까? 여러분은 하나님 앞에 복을 받을 조건을 많이 가지고 있습니까? 저주받을 조건을 많이 가지고 있습니까? ทุกท่านล่ะครับ ทุกท่านมีข้อแม้ที่จะได้รับพระพรจากพระเจ้าเยอะ หรือมีข้อแม้ที่จะได้รับการแช่งสาปจากพระเจ้าเยอะครับ 여러분은 정말 복받을 조건을 가지고 있습니까? 저주받을 조건을 가지고 있습니까? ทุกท่านมีข้อแม้ที่ได้รับพระพรหรือข้อแม้ที่จะได้รับการแช่งสาปล่ะครับ 여러분 우리는요. อย่างพวกเรานะครับ 우리는 이 하나님을 섬기기에 아주 좋은 조건을 가지고 있습니까? 아주 안 좋은 조건을 가지고 있습니까? พวกเราในตัวพวกเราครับ มีข้อแม้ที่จะปฏิบัติพระเจ้าที่ดีหรือที่ไม่ดีล่ะครับ 이야 오늘 예배다 예배 주일 예배다 너무 기쁘다 여러분 그렇게 예배 오십니까? ทุกท่านมานมัสการโดยที่โอ้ยวันนี้นมัสการโอ้ยดีใจโอ้ยมีนมัสการวันนี้มีจิตใจอย่างนี้แล้วมานมัสการไหมครับ 여러분 어떠세요? ทุกท่านเป็นยังไงล่ะครับ 너무 예배가 기다려지고 รู้สึกรอคอยการนมัสการมากเลย 너무 교회 가는 날이 기뻐 막 기다려지고 รู้ 그렇습니다. สึกรอคอยแล้วอยากจะไปโบสถ์มากเลยอย่างนั้นเหรอครับ 아 오늘 간증 너무 기다려진다 오늘 간증 막 이렇습니까? อ๋อวันนี้ช่วงเวลาให้คำพยานรอคอยมากเลยฉันอยากจะให้อยากรู้สึกรอคอยอย่างนี้หรือเปล่าครับ 아 오늘 정말 나 오늘 헌금하고 싶은데 헌금 อ๋อวันนี้ฉันอยากจะถวายเงินมากเลยถวายเงิน 오늘 너무 전도하고 싶어 막 전도 วันนี้อยากจะเผยแพร่มากเลยเผยแพร่ 오늘 막 성경 하루 종일 성경만 읽고 싶어 막 วันนี้อยากจะอ่านพระคัมภีร์ทั้งวันเลย 오늘 하루 종일 기도만 하고 싶어 막 그렇습니까? วันนี้อยากจะอธิษฐานทั้งวันเลยมีจิตใจแบบนี้ไหมครับ 아마 여러분들 그러신 분들 같아요. รู้สึกเหมือนทุกท่านเป็นคนแบบนี้นะครับ 우리 아르헨티나 형제님들은 안 그래요. แต่พี่น้องสมาชิกที่อาร์เจนตินาไม่ได้เป็นอย่างนี้ครับ 형제님들 안 그런 게 아니라 제가 안 그래요, 제가. ไม่ใช่บัตเตอร์ซิสเตอร์ไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่ผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ 제가 목사인데도 ถึงผมจะเป็นอาจารย์ครับ 저는 그렇지 않거든. ผมไม่ได้เป็นอย่างนี้ครับ 먹는 거 좋아하고 ชอบกิน 노는 거 좋아하고 ชอบเล่น 자는 거 좋아하고 ชอบนอน 아, 여러분 저는 조건이 다 하나님 앞에 저주받기 좋은 조건만 가지고 있어요. ข้อแม้ที่ผมมีเนี่ยมีข้อแม้ที่มันเหมาะกับการถูกแช่งสาปจากพระเจ้าครับ 여러분 우리가 가진 조건은 สิ่งข้อแม้ที่เรามี 정말 복을 받기 좋아하는 조건이 아니라 ไม่ใช่สิ่งที่เราสมควรจะได้รับพระพร 저주받기에 딱 맞는 조건을 가지고 있어요. แต่เรามีสิ่งที่มันเหมาะกับการถูกแช่งสาปครับ 여러분 우리는 아주 죄를 짓는 데 익숙한 사람들이고 เราเป็นผู้คนที่คุ้นเคยกับการกระทำบาป 여러분 하나님을 대적하기에 딱 좋은 조건들만 가지고 있어요. และมีแต่ข้อแม้มีแต่สิ่งที่สมควรจะถูกแช่งสาปจากพระเจ้า 이런 우리가 어떻게 하면 하나님 앞에 복을 받을 수 있을까요? งั้นตัวเราที่เป็นอย่างนี้จะได้รับพรจากพระเจ้าได้อย่างไรครับ 바로 야곱이 나는 아버지가 미워하는 조건만 가지고 있어. เหมือนกับยาโคบที่บอกว่าฉันมีแต่สิ่งที่ต้องถูกแช่งสาปจากคุณพ่อ 아버지가 싫어하는 조건만 가지고 있어. มีแต่สิ่งที่คุณพ่อไม่ชอบเท่านั้นเลย
그랬던 야곱이 어떻게 복을 받았어요? ยาโคบที่เป็นอย่างนั้นได้รับพระพรได้อย่างไงครับ 13절 말씀에 ในข้อพระคำข้อที่13นะครับ 어미가 그에게 이르되 내 아들아 너의 저주는 내게로 돌리리니 내 말만 쫓고 가서 가져오라 그랬습니다. ได้พูดว่ามารดาพูดกับเขาว่าลูกเอ๋ยขอให้การสาปแช่งของเจ้าตกอยู่กับแม่เถิดเชื่อฟังคำของแม่เท่านั้นไปเอาลูกแพะมาให้แม่เถิด 그 어머니 리브가가 뭐라고 했냐면 แม่เลเบคาได้พูดว่าอะไรครับ 네가 복을 받을 수 있는 모든 조건은 내가 만들겠다. ข้อแม้ทุกอย่างที่เธอจะได้พระพรฉันจะทำให้เองทั้งหมด 네가 해야 될 거는 딱 한 가지. สิ่งที่เธอจะต้องทำมีแค่อย่างเดียว 어려운 거 말고 너무 쉬운 거 한 가지. ไม่ใช่สิ่งที่ยากสิ่งที่ง่ายมากอย่างเดียว 그것만 하면 복 받을 수 있어. ทำแค่สิ่งนี้แล้วจะได้รับพระพร 그게 뭐냐면 นั่นก็คือ 내 말만 쫓고 가서 가져오라 그랬어요. เชื่อฟังคำของแม่เท่านั้นไปเอาลูกแพะมา 내 말만 들어. ฟังคำของฉันเท่านั้น 그거예요. 다예요. สิ่งนี้ครับทั้งหมด 그게 다예요. นั่นคือทั้งหมดครับ 내 말만 듣고 ฟังคำของฉัน 내가 시키는 대로만 해. ทำตามที่ฉันพูดเท่านั้น 그래서 야곱이 아버지 앞에 갔어요. และยาโคบก็ไปหาพ่อ 어머니가 만들어준 모든 그런 음식을 가지고 가서 แล้วเอาอาหารที่คุณแม่ทำไปให้ 아버지 하고 불렀어요. แล้วเรียกพ่อกับพ่อ 너는 누구냐? เธอคือใคร เจ้าเป็นใคร 자, 여기 보면 ถ้าดูในนี้นะครับ 18절에 ในข้อที่18นะครับ 야곱이 아버지에게 나아가서 내 아버지하고 부른데 가로되 내가 여기 있노라 내 아들아 네가 누구냐 그랬습니다. เขาจึงไปเข้าไปหาบิดาและพูดว่าพ่อครับและท่านว่าพ่ออยู่นี่ลูกเอ๋ยเจ้าคือใคร 야곱이 아비에게 대답하되 나는 아버지의 맏아들 에서로소이다 그랬습니다. ยาโคบตอบบิดาของตนว่าลูกเป็นเอซาวบุตรหัวปีของพ่อ 자, 야곱이 뭐라고 했어요? ยาโคบตอบว่าอะไรนะครับ 야곱입니다 그랬습니까? 아니면 에서로소이다 그랬습니까? ตอบว่าผมคือยาโคบหรือว่าผมคือเอซาว 예, 에서라겠어요. ครับตอบว่าเอซาวครับ 그냥 에서라고 한 것이 아니라 ไม่ใช่ตอบว่าเอซาวเฉยๆนะครับ 어머니가 야곱을 에서로 만들어 줬어요. แต่คุณแม่ทำให้ยาโคบเป็นเอซาวครับ 에서로 꾸며줬어요. ได้ตกแต่งให้เป็นเอซาวครับ 그리고 어머니가 야곱에게 이야기했습니다. แล้วคุณแม่ได้บอกกับยาโคบครับ 아버지에 가서 ไปหาพ่อ 너 에서라고 해. แล้วเธอไปพูดว่าเธอเป็นเอซาวนะ 내가 시키는 말만 해. ฟังแต่คำที่ฉันสั่งเท่านั้น 내 말대로 해. พูดตามฉัน 그래서 야곱이 이야기했어요. แล้วยาโคบก็เลยพูดครับ 예, 저는 아버지의 맏아들 에서로소이다. ครับผมเป็นลูกหัวปีของพ่อเอซาวครับ 여러분, 우리가 이제 상상을 할 수가 있는데 เราสามารถจินตนาการได้ครับ 아무래도 에서는 좀 남성 그게 좀 강했기 때문에 อย่างเอซาวเนี่ยจะมีความเป็นลูกผู้ชายครับ 목소리도 아마 남성이 강해가지고 เสียงก็อาจจะเป็นเสียงแบบลูกผู้ชายครับ 아주 굵고 남성다운 อาจ 목소리였겠죠. จะเป็นเสียงต่ำเสียงหนาเหมือนลูกผู้ชายครับ 그렇겠죠? ถูกไหมครับ 그러면 에서는 목소리가 어떻겠어요? งั้นเสียงเอซาวจะเป็นไงครับ 예, 저 에서입니다. อ๋อผมเอซาวครับผม 그 정도는 됐겠죠. ก็คงจะประมาณนี้ครับ 야곱은 어떻겠어요? แล้วยาโคบล่ะครับ 목소리도 가늘고 เสียงจะบาง 예, 저 야곱이에요. ครับผมเป็นยาโคบครับ 예, 그런데 에서가 그 야곱이 뭐라고 했습니까? แล้วยาโคบนั้นพูดว่าอะไรนะครับ 저 에서입니다. 이렇게 해야 되는데 จะต้องทำแบบว่าผมเป็นเอซาวครับ 예, 저 에서입니다. 이랬단 말입니다. แต่เขาตอบว่าอะไรครับ ครับผมเป็นเอซาวครับ 그래서 아버지가 딱 느낀 거예요. พอคุณพ่อก็เลยรู้สึกได้เลยครับ 이거 목소리가 이거 야곱 목소리인데 อ้าวนี่เสียงยาโคบนี่ 너 가까이 อ้าว 와봐라. มาใกล้ๆสิ 내가 너를 만지려 하노라. เดี๋ยวฉันจะลองคำตัวเธอ 그거 만져보니까 แล้วพอลองจับดู 손에 어머니가 에서처럼 이렇게 털을 붙여줘가지고 염소 털을 붙여놔가지고 คือมือเนี่ยก็จะมีขนแพะติดอยู่ครับคุณแม่ทำให้ครับ 목소리는 야곱의 음성이지만 เสียงก็เป็นเสียงของยาโคบ 이 손은 에서의 손이로다. แต่มือเนี่ยมือของเอซาว 그리고 아버지가 그 야곱을 축복을 해줬어요. แล้วคุณพ่อได้อวยพร 여러분 ยาโคบครับ
저주받을 조건밖에 없었던 야곱이 어떻게 해서 축복을 받았냐면 ยาโคบที่มีแต่ข้อแม้ที่ต้องได้รับการแช่งสาปได้รับพรได้ยังไงครับ 자기의 소리를 내지 않고 ไม่ออกเสียงของตัวเอง 어머니가 넣어준 소리를 계속 냈다는 거죠. แต่ได้ออกเสียงพูดเสียงที่คุณแม่ใส่ให้เรื่อยๆครับ 내 말만 쫓고 가서 가져와라. ฟังเชื่อฟังคำของแม่เท่านั้น 네 소리 내지 말고 อย่าพูดเสียงของเธอ 내가 너에게 넣어주는 그 소리를 내라. แต่ให้ออกเสียงที่ฉันใส่ให้กับเธอ 여러분 하나님 앞에 어떤 사람이 복을 받냐면 คนแบบไหนครับที่ได้รับพระพรจากพระเจ้าครับ 에서처럼 완벽한 사람이 복을 받는 것이 아니라 คุณไม่ใช่คนที่สมบูรณ์เหมือนเอซาวที่ได้รับพระพรนะครับ 내 음성을 내지 않고 하나님이 주신 음성을 내는 사람이 복을 받는 거예요. แต่ไม่ออกคำพูดของตัวเองแต่ออกคำพูดที่พระเจ้าใส่ให้คนนั้นได้รับพระพรครับ 하나님 우리에게 어떤 음성을 주셨죠? พระเจ้าได้ให้เสียงอะไรกับเราครับ 하나님 우리에게 죄인이라고 했어요? 의롭다고 하셨어요? พระเจ้าได้บอกว่าเราเป็นคนบาปหรือเป็นคนชอบธรรมครับ 예, 의롭다고 하셨는데 ครับได้บอกว่าเป็นคนชอบธรรมครับ 자꾸 죄인입니다, 죄인입니다. 자기 소리를 내면 어떻게 돼요? แต่ถ้าออกเสียงของตัวเองเรื่อยๆครับเป็นคนบาปเป็นคนบาปเป็นคนบาปเรื่อยๆจะเป็นไงครับ 저주받는 거예요. ถูกแช่งสาปครับ 야곱은 그 속에서 자꾸 자기 음성이 들려왔어요. แต่ยาโคบเนี่ยเองก็ได้ยินเสียงของตัวเองจากในนั้นเรื่อยๆครับ 사실 나는 야곱인데 แต่จริงๆฉันเป็นยาโคบนะ 사실 나는 정말 저주받아야 จ 되는데 ริงๆฉันต้องถูกแช่งสาปนะ 나는 정말 아버지가 미워하는 조건만 가지고 있는데 ฉันมีแต่สิ่งที่คุณพ่อเกลียดเท่านั้นเลย 그래서 나는 야곱인데 ฉันก็เลยเป็นยาโคบ 야곱이 자기 음성을 내면 저주를 받고 ถ้ายาโคบออกเสียงของตัวเองก็ถูกแช่งสาป 어머니가 넣어준 그 말을 하면 그 음성을 내면 복을 받는 거예요. แต่ถ้าพูดเสียงที่คุณแม่ใส่ให้ก็จะได้รับพระพรครับ 여러분 우리에게서는 계속해서 우리의 음성이 들려옵니다. เราจะได้ยินเสียงของเราเข้ามาเรื่อยๆในตัวเราครับ 양심의 소리가 들려오죠. จะได้ยินเสียงจิตใต้สำนึกครับ 양심은 우리에게 뭐라고 얘기하죠? จิตใต้สำนึกจะพูดกับเราว่าอะไรครับ 아 너는 더러워. เธอโสโปรกนะ 너 죄인이야. เธอเป็นคนบาป 아 너는 정말 이렇게 나빠. เธอเนี่ยเลวแบบนี้ 너 이렇게 악해. เธอชั่วร้ายแบบนี้ 너 하나님을 섬기기에 온전하지 않아. เธอไม่สมบูรณ์ที่จะปฏิบัติพระเจ้า 너는 좋은 성도가 될 수 없어. เธอจะเป็นสมาชิกที่ดีไม่ได้ 너는 전도자가 될 수 없어. เธอจะเป็นผู้รับใช้ไม่ได้ 네가 무슨 너 같은 게 뭐 하나님의 종이야. คนอย่างเธอเนี่ยนะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า 여러분 수도 없이 내 속에서 그런 음성이 들려온다는 거예요. จะได้ยินเสียงแบบนี้เข้ามาในตัวเราเรื่อยๆครับ 야곱이야, 너는 야곱이야, 야곱이야. เธอเป็นยาโคบนะเป็นยาโคบเป็นยาโคบ 그런데 우리가 그 음성을 내면 แต่ถ้าเราออกเสียงนี้ไป 내 속에서 들려오는 소리를 듣고 그 음성을 내면 ถ้าได้ยินฟังเสียงจากเสียงที่เกิดขึ้นในเราและพูดออกไป 복 받아요, 저주 받아요? จะได้รับการแช่งสาปหรือได้รับพระพรครับ 저주 받아요. แช่งสาปครับ 우리가 복은 어떻게 받아요? พระพรเราได้รับยังไงครับ 내 소리 내지 말고 ไม่ออกเสียงคำของตัวเอง 내 음성을 듣지 말고 ไม่ฟังเสียงของตัวเอง 하나님이 나에게 주시는 그 음성을 내야 돼요. แต่ออกเสียงที่พระเจ้าได้ให้กับเราครับ 아 하나님 나를 의롭게 하셨어. พระเจ้าทรงทำให้ฉันชอบทำแล้ว 의인이야. ฉันเป็นคนชอบท 예, 나 하나님 나를 거룩하게 하셨어. ำพระเจ้าทรงทำให้ฉันบริสุทธิ์แล้ว 그래서 나는 거룩해. ฉันก็เลยเป็นคนที่บริสุทธิ์ 하나님이 나를 온전하게 하셨어. พระเจ้าทรงทำให้ฉันสมบูรณ์แล้ว 그래서 내가 온전해. ฉันก็เลยสมบูรณ์ 여러분 하나님이 주신 음성을 이야기하는 동안 ในช่วงเวลาที่เราได้พูดเสียงที่พระเจ้าได้ให้กับเรา 복을 저주를 받기에 합당했던 야곱이 복을 받은 것처럼 ยาโคบที่สมควรจะต้องถูกแช่งสาปได้รับพระพร 우리가 저주받기에 합당한 우리가 하나님의 복을 받는 세계로 들어가는 거예요. เช่นเดียวกันครับเราที่มีข้อแม้ที่ต้องได้รับการแช่งสาปจะเข้าไปในโลกที่ได้รับพระพรครับ 여러분 저도 오랫동안 이 목회를 하고 있었지만 ผมเองก็รับใช้พระเจ้ามาเป็นเวลานาน 예, 이 망하는 목회를 하고 있더라고요. แต่ได้รับใช้พระเจ้าในทางที่จะพินาศครับ 여러분 저도 구원을 받고 오랫동안 신앙을 했지만 ผมเองก็ได้รับการชำระบาปและใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณมาเป็นเวลานาน 망하는 신앙을 했더라고요. แต่ใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่จะต้องพินาศครับ 왜요? เพราะอะไรครับ 예, 어떻게 제가 망하는 신앙을 했고 사역을 했을까요? ผมได้รับใช้พระเจ้าและใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่จะต้องล้มลงพินาศไปเพราะยังไงครับ 예, 자꾸 제가 이 하나님의 말씀을 전하는 위치에 있으면서도 ทางที่ผมอยู่ในตำแหน่งที่สอนพระคำของพระเจ้าเรื่อย
내 속에서 내 마음에서 내 양심에서 오는 소리를 계속해서 듣고 있었다는 거죠. แต่กำลังฟังเสียงที่เกิดขึ้นจากผมและเสียงที่เกิดขึ้นจากใจเสียงจากจิตใต้สำนึกเรื่อยๆครับ 아 나는 안 돼. โอ้ยผมไม่ได้หรอก 나는 이 복음 전도자의 길을 갈 수 없어. ผมเดินไปทางของผู้รับใช้ของพระเจ้าแบบนี้ไม่ได้หรอก 아 나는 그 복음을 전하는 전도자로서 합당치 않아. ผมไม่เหมาะที่จะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า 자꾸 나에게서 나는 이렇게 연약해 부족해 나는 안 돼. 그런 음성을 제가 듣고 있더라는 거죠. ผมฟังเสียงเหล่านี้เรื่อยๆครับเสียงที่บอกว่าผมมีข้อบกพร่องผมมีข้ออ่อนแอจุดข้อเสียเรื่อยๆครับ 아 저 사람 마약을 많이 했기 때문에 안 돼. อ๋อคนนั้นเสพยาเยอะคนนั้นไม่ได้ 아 저 사람도 안 돼. อ๋อคนนี้เองก็ไม่ได้ 저 사람 너무 육신적이야. คนนี้ก็เห็นแก่เนื้อหนังเกินไป 자꾸 제가 주님이 주시는 그 음성을 이야기하는 게 아니라 ผมไม่ได้พูดในเสียงที่พระองค์ให้กับผมครับ 제 속에서 나오는 그 소리를 듣고 그 이야기를 하고 있더라는 거죠. แต่พูดในเสียงที่เกิดขึ้นจากตัวผมและฟังเสียงของผมเรื่อยๆ 그러는 ครับ 동안 저는 망할 수밖에 없는 신앙과 사역을 하고 있었습니다. ในช่วงเวลานั้นผมได้แต่ใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่ได้แต่ล้มเหลวและพินาศครับ 여러분 제 이야기는 사람들을 바꿀 수 있는 아무런 능력이 없었던 것이죠. เสียงของผมไม่สามารถที่จะมีฤทธิ์ที่จะเปลี่ยนผู้คนได้เลยครับ 그래서 저도 제 이야기 안 하고 ผมก็เลยไม่พูดเรื่องของตัวเสียงของผม 주님의 음성을 듣기로 마음을 정했습니다. และตัดสินใจที่จะฟังเสียงของพระองค์ครับ 목사님께서 그 어떤 음성도 듣지 않고 형제 온전해라고 얘기한 것처럼 เหมือนกับที่อาจารย์ไม่ฟังเสียงอื่นครับฟังและพูดแต่ว่าบราเดอร์สมบูรณ์ 저도 동일하게 아 형제 온전해라고 얘기를 했어요. ผมก็เลยพูดเหมือนกันครับบราเดอร์สมบูรณ์ 하나님을 섬기기에 온전해 สมบูรณ์ 완벽해. เพียงพร้อมที่จะรับใช้พระเจ้า 여러분 우리는 어떤 사람입니까? เราเป็นคนแบบไหนครับ 하나님을 섬기기에 온전한 사람이에요. เป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมที่จะปฏิบัติพระเจ้าครับ 아멘 되십니까? อาเมนไหมครับ 예, 복음을 섬기기에 온전합니다. สมบูรณ์ที่จะเพียงพร้อมที่จะปฏิบัติข่าวประเสริฐครับ 제가 어느 날 그 소나무 숲길을 걷고 있었는데요. วันหนึ่งครับผมกำลังเดินในทางที่มีพวกต้นสนอยู่ครับ 다람쥐가 소나무 그 열매를 먹고 있었어요. แล้วมีกระรอกครับกำลังกินผลของต้นสนครับ 자기 몸에 비해서 엄청나게 큰 그 소나무 그 솔방울 그 열매를 막 먹고 있었어요. คือกินผลของต้นสนที่ผลเนี่ยมันใหญ่กว่าตัวมันหลายเท่าเลยครับ และกินแทบกินอยู่ครับ 근데 제가 이렇게 보고 있는데 제 앞에서 툭 떨어졌어요. แล้วผมก็มองมันอยู่แล้วอยู่ดีมันก็ตกลงมาข้างหน้าผมครับ 다람쥐가 그 소나무 열매하고 같이 툭 떨어진 걸 제가 봤어요. ผมได้เห็นกระรอกกับผลมันตกลงมาพร้อมกันตรงต่อหน้าผมครับ 여러분 갑자기 나무에서 떨어지는데 높은 데 떨어지면 이 몸이 안 움직여요. คือถ้าตกจากที่สูงตกจากต้นไม้เนี่ยตกลงมาปุ๊บร่างกายจะไม่ขยับครับ 제가 다람쥐를 봤고 다람쥐도 저를 봤어요. ผมเห็นกระรอกเห็นผมครับ 다람쥐도 깜짝 놀랐죠. กระรอกเองก็คงจะตกใจใช่ไหมครับ 근데 몸이 안 움직이는 거예요. แต่ตัวมันไม่ขยับครับ 그래서 제가 이렇게 쳐다보고 있으니까 แล้วพอผมมองมันเรื่อย 정신을 차리더니 ๆมันก็เริ่มได้สติครับ 나무로 올라가더라고요. และมันก็รีบปีนต้นไม้ขึ้นไปครับ 창피한 거예요. มันรู้สึกอายนั่นเองครับ 여러분 다람쥐는 나무 타는데 아주 익숙한 동물이에요. กระรอกเนี่ยเป็นสัตว์ที่คือคุ้นเคยกับการปีนต้นไม้มากครับ 다람쥐도 나무에서 떨어질 때가 있더라고요. แต่มันมีวันที่กระรอกตกลงมาจากต้นไม้ครับ 되게 창피하게 생각하면서 올라갔는지 모르겠지만 มันรู้สึกอาจจะมีความรู้สึกอายมากแล้วรีบขึ้นไปครับ 아, 다람쥐도 나무에서 떨어질 때가 있구나. อ๋อขนาดกระรอกเองมันมีวันที่ตกลงมาจากต้นไม้นี่เอง 다람쥐가 나무에서 떨어져도 ถึงกระรอกจะตกจากต้นไม้ 다람쥐가 뭐 개 됐어요? 개? 레오? 멍멍이 됐어요? กระรอกมันกลายเป็นสุนัขหรอครับ 아니에요. ไม่ครับ 다람쥐는 나무에서 떨어져도 다람쥐예요. ถึงกระรอกจะตกลงมาจากต้นไม้กระรอกก็เป็นต้นกระรอกครับ 여전히 다람쥐예요. ก็เป็นตัวกระรอกเหมือนเดิมครับ 예, 떨어질 때도 있지만 มีวันที่มันตกลงมาก็จริง 실수할 때도 있지만 มีตอนที่ทำความผิดพลาดก็จริง 다람쥐는 다람쥐예요. แต่กระรอกก็ยังเป็นกระรอกครับ 여러분 우리는 때때로 넘어질 때도 있고 บางครั้งมีตอนที่เราล้มลงก็มี 예, 시험에 들 때도 있고 มีตอนที่ถูกทดลองก็มี 예, 그렇지만 여전히 우리는 하나님을 섬기기에 온전한 사람들이고 แต่เราก็ยังเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมที่จะปฏิบัติพระเจ้า 여전히 나는 의롭고 여전히 나는 거룩하고 เราก็ยังสมบูรณ์และบริสุทธิ์ 여전히 하나님과 이 복음을 섬기기에 온전한 사람이라는 것이죠. เป็นคนที่สมบูรณ์ที่จะปฏิบัติพระเจ้าครับ
어머니 리브가는 야곱에게 이야기했습니다. คุณแม่เลเบคาได้พูดกับยาโคบครับ 내 말만 쫓고 가서 가져와라. เชื่อฟังคำของแม่เท่านั้นและไปเถิด 네 이야기 하지 말고 내 이야기만 해. อย่าพูดเสียงของเธอพูดเสียงของฉัน 내가 너에게 넣어준 말만 해. พูดคำแต่ที่คำที่ฉันใส่ให้กับเธอ 복을 저주받게 정말 합당했던 너도 복을 받을 수 있어. ตัวเธอที่มันเหมาะที่จะถูกแช่งสาปก็สามารถได้รับพระพรได้ 우리가 아무리 하나님께 저주받을 그런 조건을 가지고 있다 할지라도 ไม่ว่าเราจะมีข้อแม้ที่จะต้องได้รับการสาปแช่งจากพระเจ้าอย่างไง 하나님이 우리에게 주시는 그 말씀만 받아들이고 그 말씀만 이야기할 때 แต่เมื่อตอนที่เราพูดแต่พระคำที่พระเจ้าได้ให้กับเรา 우리가 하나님의 복을 받는 세계로 들어가는 것입니다. และรับแต่พระคำเมื่อตอนนั้นเราจะเข้าไปสู่โลกของพระเจ้าครับ 저는 그것을 정말 본 증인이고 ผมเป็นพยานครับที่ได้เห็นสิ่งนี้จริงๆครับ 예, 저도 그것을 이야기할 수 있는 사람으로 하나님 만들어 และ 주시더라고요. พระเจ้าทรงสร้างให้ผมกลายเป็นคนที่พูดอย่างนี้ได้ด้วยครับ 오늘 여기 계신 모든 분들이 ขอให้ทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกท่าน 여러분의 마음에서 들려오는 그 음성을 버리고 ได้ทิ้งเสียงที่เกิดขึ้นจากใจของทุกท่าน 하나님의 말씀을 받아들이고 และรับเสียงของพระเจ้า 기록된 말씀 그대로를 이야기하는 동안 และในช่วงเวลาที่ได้พูดในพระคำนั้น 여러분들도 하나님의 이 복의 세계로 들어가게 되실 줄을 믿습니다. เชื่อว่าทุกท่านเองก็จะเข้าไปสู่โลกแห่งพระพรนี้ของพระเจ้าครับ 아멘 되십니까? อาเมนไหมครับ 예, 제가 오늘 오전에는 여기까지 이야기를 เช้า 하겠습니다. วันนี้ผมจะขอเท่านี้นะครับ 다 같이 기도하겠습니다. ครับอธิษฐานร่วมกันนะครับ 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดามากเลยครับ 하나님께서 이번에 저를 또 이곳 또 태국의 또 방콕 교회로 인도하셨습니다. พระเจ้าทรงจูงนำผมมาที่โบสถ์กรุงเทพในประเทศไทยนี้ครับ 복음의 불모지였던 정말 이 태국에 하나님의 정말 말씀을 가진 종을 이곳에 보내주셨고 พระเจ้าได้ทรงส่งผู้รับใช้มาในประเทศไทยที่จากที่ไม่มีอะไรเลย 이 복음을 듣고 수많은 형제자매들이 구원을 받아서 교회를 섬기는 것을 볼 때 하나님 앞에 감사드립니다. แต่ได้เห็นบราซิสเตอร์มากมายที่ได้ฟังข่าวประเสริฐและรับใจพระเจ้าอยู่ก็รู้สึกขอบคุณกับพระองค์มากเลยครับ 또 어린 학생들이 이곳에서 또 신앙을 배우며 또 이렇게 공부하는 모습 볼 때 너무 감사드립니다. และเมื่อได้เห็นนักเรียนที่เข้ามาอยู่ในนี้ และได้เรียนหนังสือและเรียนชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณไปก็รู้สึกขอบคุณมากเลยครับ 이곳에 이렇게 크고 귀한 예배당을 주신 주님께 감사를 드립니다. และขอบคุณพระองค์ที่ได้ทรงโปรดให้ห้องนมัสการที่ใหญ่และดีแบบนี้ครับ 이곳에서 하나님 말씀을 형제자매들과 나누는 동안에 ในช่วงเวลาที่ผมได้แบ่งปันพระคำกับเหล่าบราซิสเตอ 우리의 ร์ 교제를 정말 주님께서 도와주시고 역사해 주시게 되길 바랍니다. ก็ขอให้พระองค์ทรงโปรดช่วยและทำงานในการคุยและสามัคคีธรรมกับเราของเรา 주님 ด้วยเถิ 앞에 ดครับ 감사드리고 ขอบคุณพระองค์มากครับ 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน 예, 감사합니다. ครับขอบคุณครับ